สวัสดีครับวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่อยเปื่อยนะครับในวันเสาร์ที่17สิงหาคมนะครับเรามาคนแรกเลยดังนั้นเราก็ต้องพิมพ์ไว้ก่อนวันนี้ผมก็ตื่นมาตอนเช้านิดหนึ่งนะครับอ่าสักประมาณ7โมงซึ่งก็ไม่ถือว่าเช้าเท่าไรนะครับแต่ก็ดีแล้วเพราะว่าตื่นมาหาอะไรทำเรื่อยๆช่วงวันนี้ที่ตื่นมาเนี่ยมันมีเรื่องของอ่าวิดีโอความรู้ที่ผมอ่านนะครับในช่วงนี้เพราะว่าในช่วงเวลาที่ว่างๆผมก็จะศึกษาหาความรู้บางอย่างเพิ่มเติมนะครับก็เห็นมีสิ่งใหม่บ้างผมก็เลยไปลองอ่านดูนะครับเมื่อเช้าตอนไม่ใช่เช้าสินะเช้าของที่อเมริกาแต่ว่าสายของประเทศไทยเนาะหรือบ่ายของประเทศไทยผมก็โพสต์วิดีโอไว้อันหนึ่งนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับนี่ผมมาคนแรกประจำเลย มาทีไรก็มาคนแรกประจำเลยเจ๋งสุดนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้เราคุยเล่นนะครับก็มีจากฟินแลนด์มาอีกแล้วนะนี่คุณเฟอร์ดินานด์ที่ฟินแลนด์เท่าที่ผมดูนะมีหลายคนเลยทีเดียวคนไทยที่อยู่ฟินแลนด์ใช่ไหมครับสวัสดีทุกคนที่มานะครับมาไวมากไม่รู้รีบมาทำไมไวขนาดนั้นนะครับก็สวัสดีด้วยนะครับคือเมื่อวานที่ผมบอกว่าน้องอันเขาส่งตัวคลิปหนามาให้ผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาลงไว้ในช่องเขาแต่ปัญหาก็คือพอไปดูที่ช่องเขาแล้วมันดูไม่เห็นนะครับมันต้องใช้ลิงก์พิเศษในการเข้าไปดูซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมก็ลองบอกให้เขากดลองแก้หลายๆทางแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ดีก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ส่งมาแล้วมาโพสต์ไว้ในช่องผมแล้วเขามาดูแล้วกันนะครับเขาก็โอเคตกลงให้ทำแบบนั้นได้ก็เลยเอามาอยู่ในช่องผมนี่แหละนะครับอืม เตรียมของไหว้เจ้าวันศาสตร์ใช่ไหมครับที่นี่ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรในการไหว้เจ้าเท่าไรนะที่อเมริกานะครับเครื่อง Hyperbaric Chamber ช่วยฟื้นฟูร่างกายได้จริงหรือเปล่าผมว่าได้แค่มันได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับถ้าสมมุติว่าจะเอาเครื่อง Hyperbaric Chamber ไปใช้ในการฟื้นฟูร่างกายในแบบนักกีฬาอันนี้อาจจะพอมีส่วน แต่ในคนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยมีส่วนอะไรเท่าไรนะครับเพราะว่าเราต้องทราบก่อนว่าออกซิเจนมันจะเอาไปทำอะไรกับไอ้เครื่องเนี้ยเครื่องนี้คือการใช้ออกซิเจน100%เต็มแล้วก็ไม่พอมีการอัดความดันเข้าไปมากกว่านั้นอีกนะครับคือทั้งได้เปอร์เซ็นต์ออกซิเจนที่สูงแล้วก็แรงดันของออกซิเจนที่สูงไปด้วยนะครับการทำแบบเนี้ยมันก็เพื่อหวังว่าเซลล์ทุกเซลล์ของเราจะได้ปริมาณออกซิเจนที่สูงมากขึ้นคำถามเซลล์เหล่านั้นต้องการออกซิเจนสูงขนาดนั้นจริงหรือเปล่า เออถ้ามันต้องการดีมันก็น่าจะได้ผลเนาะแต่ถ้ามันไม่ต้องการล่ะอะไรคือข้อเสียก็เหมือนกับถ้าเรามีเด็กอยู่คนหนึ่งกินอาหารแล้วมันดีนะลูกกินแล้วก็โตเร็วยัดมันเข้าไปเลยไหมยัด1ช้อน2ช้อน10ช้อนยัดเข้าไปเลยไม่รู้ล่ะมันอิ่มไม่อิ่มไม่รู้อะยัดไว้ก่อนอะมีข้อเสียไหมเด็กมันอ้วกแตกตายเลยนะครับนี่ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเอา Hyperbaric Oxygen Chamber ไปใช้ในคนที่มันไม่ได้มีความต้องการออกซิเจนมากกว่าปกติแล้วล่ะก็มันอาจจะได้ผลข้างเคียงอะไรคือผลข้างเคียงข้อแรกนะครับ แรงดันที่มันสูงบางคนก็จะได้ผลจากแรงดันที่มันสูงนี่แหละเช่นปวดหัวปวดหูปวดไซนัสถ้าใครเคยทำฟันแล้วมีโพรงอยู่ในฟันที่มันฟิลเลอร์อุดไม่ดีนะมันจะฟันแตกไปเลยก็ได้ตุ้มแตกไม่ตุ้มอาจจะแป๊กแตกเฉยๆนะมันคงไม่ใช่ระเบิดเนาะอ่าแล้วที่สำคัญก็คือออกซิเจนที่มันมากจนเกินไปทุกคนรู้จักคำว่าอนุมูลอิสระไหม อนุมูลอิสระที่เราพยายามจะลดนั่นแหละนะครับที่เราต้องไปหาอะไรมากินมาทำเพื่อลดอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระนี่มันเกิดมาจากอะไรมันเกิดมาจากออกซิเจนครับมันเกิดมาจากกระบวนการทำงานของเซลล์ของเรานี่แหละถ้าเกิดว่าเรามีออกซิเจนที่มากจนเกินไปแล้วเราใช้ออกซิเจนมันก็จะเกิดอนุมูลอิสระพวกนี้นี่แหละเนาะถ้ามันเกิดเสร็จปุ๊บแล้วทำยังไงเป็นยังไงมันก็ทำให้เกิดการทำลายสิ่งต่างๆนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราเจอคนไข้อยู่ใน ICU แล้วเราให้เขาใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ เราจะบอกนักเรียนแพทย์เสมอเลยว่า ถ้าเกิดว่าออกซิเจนของเขาเนี่ยมันไม่ต่ำเราไม่ต้องให้ออกซิเจนเข้าไปนะ เพราะถ้าให้ไปแล้วมันเยอะเกินไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออนุมูลอิสระในปอด
มันจะสูงขึ้นพอมันสูงขึ้นจะเกิดปอดอักเสบนะครับปอดอักเสบชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่า ventilator associated lung injury นะครับส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าแรงอัดที่เข้าไปเยอะเกินไปแต่อีกส่วนหนึ่งก็เป็นจากออกซิเจนที่มันสูงมากจนเกินไปออกซิเจนแค่ไหนถึงจะทำให้เกิดโรคนี้ได้ออกซิเจนมากกว่า 60% ขึ้นไปแป๊บเดียวก็เกิดโรคนี้แหละนะครับและเครื่อง hyperbaric oxygen chamber มีออกซิเจนกี่เปอร์เซ็นต์100%เต็มเลยนะครับแล้วเรานั่งไว้อยู่นั้นกี่ชั่วโมงล่ะครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องน่ากังวลอยู่นานอย่างหนึ่งนะอย่างไรก็ตามมันไม่มีอะไรหรอกครับที่เราสามารถวัดมันได้ว่าอนุมูลอิสระของเรามันเกินหรือยังหรือว่าร่างกายเราต้องใช้ออกซิเจนแค่ไหนวัดไม่ได้หรอกครับในทางการแพทย์สิ่งที่เราวัดได้ก็คือมาวัด oxygen saturation ที่ปลายนิ้วแล้วก็ปรับดูค่าเครื่องช่วยหายใจแล้วก็เครื่องให้ออกซิเจนให้มันเพียงพอเท่านั้นหรือยังดีหน่อยเราก็เจาะเข้าไปในเส้นเลือดแดงแล้วก็วัดตรงๆเลยนะฮะก็มีแค่นี้ที่เราสามารถวัดได้นะครับแต่เอาเข้าจริงๆมันก็มีคนอาจจะเถียงว่าแล้วรู้ได้ไงว่าในเนื้อเยื่อหรือ tissue oxygenation น่ะมันเหมาะสมหมอก็ไม่ได้วัดเสียหน่อยผมก็ตอบไม่ได้ครับแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่ามันไม่เหมาะสมล่ะใช่ไหมครับถ้าคุณสามารถหาวิธีมาบอกผมได้ว่าเฮ้ยการวัดมันเหมาะสมหรือคุณวัดอยู่ในขณะที่คุณทำงั้นคุณก็มาตอบผมนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้วัดด้วยคุณจะมาเถียงผมไม่ได้นะครับว่าผมไม่ได้วัดเพราะคุณก็ไม่ได้วัดเหมือนกันนั่นแหละถูกไหมดังนั้นส่วนตัวถ้าถามผมนะผมจะไม่ใช้ hyperbaric oxygen chamber ในการทำเพื่อชะลอวัยแต่ถ้าเกิดคุณมีแผลเรื้อรังนะครับแผลที่ออกซิเจนมันเข้าไปถึงยากๆนะอันเนี้ยอาจจะพอมีส่วนในการใช้ได้นะครับอืมงั้นผมบอกเราไว้ก่อนเนาะส่วนจะใช้ไม่ใช้ผมให้คุณเป็นคนตัดสินใจเองนะครับผมบอกข้อดีข้อเสียไปเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดคุณยังคิดว่าสำหรับคุณข้อดีมันมากกว่าหรือคุณฟังโฆษณาของเขาแล้วเฮ้ยโฆษณาดีจังเลยเราไปใช้ดีกว่าอันนั้นก็แล้วแต่ละกันนะครับดื่มน้ำพอดีทำให้ดื่มตอนหิวใช่ไหมครับก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยอาจจะลืมไปด้วยซ้ำไปว่าตัวเองหิวน้ำดังนั้นมันก็จะไม่รู้หรอกว่าตัวเองหิวน้ำมันจะรู้อีกทีก็คือหิวมากแล้วนั่นแหละครับมันก็อาจจะไม่พอก็ได้ถ้าเกิดอยากจะให้ดีเนี่ยคุณก็ดื่มไปเลยวันละ2 ลิตรนะ2-3 ลิตรอืม แต่นี่ในกรณีคนทั่วไปนะครับบางคนก็อาจจะมีข้อแตกต่างไปมากกว่านี้ไลฟ์ทุกวันมันไม่ได้ขยันหรอกผมว่างนะตอนนี้สบายนะครับเวชศาสตร์ชะลอวัยอ่อนวัยภายนอกหรืออ่อนวัยทั้งภายนอกภายในเลยตอบไม่ได้ครับมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนถูกไหมครับมันต้องขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยเพราะแต่ละคนเราไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรบ้างนะครับถูกไหมเพราะว่าข้างนอกเนี่ยจะให้ดูอ่อนวัยข้างนอกมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวนี้ทำให้อ่อนวัยคุณทำยังไงล่ะ โปรแกรมเยอะแยะไปหมดใช่ไหมครับ Filler Botox Radiance อ่าคุณจะไปทำ Ulthera ทำอะไรก็แล้วแต่ทั้งหน้าเนี่ยมันก็ทำให้คุณดูอ่อนวัยหรือไปศัลยกรรมร้อยไหมทำทุกอย่างมันก็หน้าเด็กได้อยู่ดีนั่นแหละไม่เห็นจะยากเลยใช่ไหมแต่การทำให้มันข้างในเด็กเนี่ยมันยากแล้วคุณจะเอาอะไรมาวัดล่ะนั่นน่ะยิ่งยากกว่าที่สำคัญคนที่บอกว่าเฮ้ยเราแข็งแรงดีออกกำลังกายได้ทุกอย่างนั่นคือเด็กจริงหรือเปล่าถูกไหม เราบอกไม่ได้หรอกว่าเด็กจริงไม่จริงนะครับมันก็ต้องมีการวัดแต่การวัดเนี่ยมันไม่มีใครเขาไปทำทั่วไปหรอกสมัยก่อนก็มีการวัดอายุด้วยผลของการแก่เช่นถ้าแก่มากๆมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของไขมันเรื่องของเบาหวานความดันอะไรพวกเนี้ยนะครับก็วัดตามพวกนั้นแต่เรารู้ว่าตอนหลังว่าแค่การวัดแค่นั้นก็ไม่เพียงพอแล้วมันก็ต้องวัดอย่างอื่นนะครับอืม วัดอย่างอื่นวัดไปถึงไหนเดี๋ยวนี้ก็วัดไปถึงระดับยีนนะครับระดับยีนเราดูอะไรเราก็จะดูเรื่องของ DNA methylation ซึ่งคนทั่วไปเขาก็ไม่ได้ตรวจกันก็ต้องเป็นโรงพยาบาลที่ดังๆนะฮะหรือเอกชนนะครับที่เขาจะตรวจกันเพราะว่าคนทั่วไปไม่รู้จะตรวจไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมานะครับถ้าให้ตรวจทุกคนก็แพงเกินไปทำไม่ได้นะดังนั้นเนี่ยเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะเด็กทั้งภายนอกภายในจริงหรือไม่นะครับเพราะว่าไม่มีใครที่เอาผลการตรวจมาพิสูจน์ เท่าที่ผมดูในช่องคนไทยมาแล้วก็ Influencer คนไทยที่ทำเกี่ยวกับสุขภาพนะทุกคนเลยนะยังไม่มีคนไหนที่ผมเห็นว่า
เอาผลการตรวจของตัวเองมายืนยันให้เห็นว่าเฮ้ยข้าพเจ้า DNA methylation ดีมากเลยมีการตรวจ MRI หัวใจการทำงานของหัวใจเนี่ยเพอร์เฟกต์ดีอย่างงู้นอย่างงี้นะครับเปอร์เซ็นต์โน้นเปอร์เซ็นต์นี้อะไรดีหมดไม่มีนะอย่างดีก็มีแค่เอา DEXA scan มาบอกว่าโอ้มวลกล้ามเนื้อมวลกระดูกของเรามีเท่าไรเนี่ยเห็นไหมเราวิ่งออกกำลังกายทุกวันเบาหวานอะไรไม่เป็นยาไม่ได้กินอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมีแค่นี้แต่ว่ามันยังไม่สุดถูกเปล่าดังนั้นสำหรับผมนะ ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะเด็กจริงหรือไม่จริงนะครับนี่เครื่องกระตุ้นหัวใจคุณแม่ติดอยู่ อืมต้องพูดอย่างงี้ว่าเครื่องที่ใช้ในการกระตุ้นหัวใจเนี่ยมันไม่ได้เอาไว้กระตุ้นหัวใจได้อย่างเดียวมันขึ้นกับว่าคุณเอาไว้ทำอะไรด้วยนะครับเครื่องเนี้ยเราเรียกว่า pacemaker นะครับก็มันมีโดยส่วนรวมแล้วมันจะมีสายเข้าไปที่หัวใจนะครับเอาไว้ทำ2อย่างอย่างแรกก็คือถ้าเกิดหัวใจมันไม่สามารถที่จะนำไฟฟ้าได้อย่างปกตินะครับมันก็ต้องมีการกระตุ้นไม่ฉะนั้นหัวใจมันจะไม่เต้นตามที่เราอยากจะให้มันเต้นนะครับไม่ได้เต้นเร็วขึ้นในเวลาที่มันควรจะเต้นเร็วขึ้น นะหรือบางทีเนี่ยมันก็มีอีกโหมดหนึ่งก็คือสมมุติว่าหัวใจของคุณเต้นผิดปกติขึ้นมาแล้วถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยคนไข้ก็ตายนะครับมันเลยต้องมีเครื่องที่ใช้กระตุกหัวใจหรือที่เรียกว่า defibrillator นะครับก็ไอ้เครื่องเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเราโปรแกรมมันต่างกันนิดหนึ่งแล้วก็ลักษณะของ lead หรือของสายที่เข้าไปที่หัวใจเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับดังนั้นเครื่องนี้เนี่ยหรือ pacemaker หรืออีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกว่า อ่า implantable cardio defibrillation นะครับ cardioverter defibrillator หรือ ICD อย่างเงี้ยก็เป็นเครื่องเดียวกันหน้าตาเหมือนกันเลยนะก็ทำงาน2แบบนี้ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องถามว่าเราใส่ไปทำไมบางคนใส่ทั้ง2โหมดพร้อมกันเช่นคนที่เป็นโรคหัวใจวายนะฮะก็อาจจะต้องมีการกระตุ้นให้หัวใจห้องซ้ายกับห้องขวามาทำงานพร้อมกันนะครับหรือ cardio resynchronization therapy นะครับทำ2ข้างให้มันเต้นพร้อมกันด้วย แล้วบางทีมันเต้นผิดปกติก็ต้องมีไอ้ lead หนึ่งเนี่ยที่อยู่ข้างในหรือสายหนึ่งเพื่อที่จะทำให้เกิดการช็อกเวลาที่หัวใจเต้นผิดปกติช็อกให้มันเข้าสู่จังหวะที่ปกตินะครับแบตเตอรี่ข้างในเดี๋ยวนี้มันอยู่ได้นานเป็นหลายปีเลย10ปีอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับแล้วเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆผมก็ไม่แน่ใจแล้วว่ามีชาร์จจากภายนอกได้หรือเปล่านะน่าจะเริ่มมีแล้วแหละเดี๋ยวเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ wireless charger มันเยอะแยะไปหมดนะครับสมัยก่อนมันต้องมาผ่าแล้วเอาเปลี่ยนแบตเตอรี่ข้างในนะครับอา บางคนใส่ส่วนมากแล้วก็เอาออกไม่ได้นะครับเสียง Echo ไม่เป็นไรครับเสียง Echo ก็สามารถฟังเข้าใจไหมถ้าเข้าใจก็ฟังต่อแต่ถ้าไม่เข้าใจเราปิดไปก่อนนะครับแล้วไว้วันหลังถ้าเสียงเลิก Echo แล้วเราค่อยมาฟังก็ได้แต่ว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าห้องนี้มัน Echo อยู่แล้วนะครับอืมต่อไปก็คือเราต้องรู้ว่าไอ้เครื่องตัวนี้เนี่ยใส่แล้วมันมีปัญหาอะไรนะอย่างหนึ่งที่เราเจอกันก็คือว่ามันมีการติดเชื้อตรงบริเวณที่ผ่าตัดได้ในบางคนนะครับในบางคนไม่ใช่ทุกคนนะถ้าติดเชื้อมันก็จะมีอาการเจ็บปวดมีหนองอะไรอย่างเงี้ยนะหมอก็จะตรวจนะครับอย่างที่2คือไอ้ lead หรือสายที่มันอยู่ในหัวใจก็จะติดเชื้อได้เหมือนกันนะครับ เกิดการติดเชื้อจากเช่นบางคนไปทำฟันอะไรเงี้ยแล้วมีเชื้อเข้าไปข้างในเข้ากระแสเลือดไปเกาะอยู่ที่หลีดตรงนี้อันนี้เรื่องใหญ่เลยต้องแกะมันออกมาแล้วแกะมันออกมาก็ไม่ใช่ปลอดภัยการแกะนะการแกะก็มีปัญหาในช่วงที่แกะก็อาจจะต้องมีเครื่องกระตุกหัวใจหรือว่าเครื่อง pacemaker ที่เป็นแบบแผ่นแปะไว้ข้างนอกอาเป็นชั่วคราวก่อนอย่างงี้เป็นต้นนะครับ บางทีแกะก็แกะไม่ออกด้วยเพราะว่ามันฝังอยู่ในนั้นนานแล้วมีเยื่อหุ้มหัวใจมาหรือพังผืดมาหุ้มมันไว้การกระชากมันออกมาแล้วเลือดออกเยอะแยะไปหมดเลยข้างในทำยากนะครับพวกนั้นบางทีอาจจะต้องถึงขั้นผ่าตัดเปิดทรวงอกแล้วเข้าไปเอามันออกมานะครับหรือบางทีจะต้องใช้หมอที่เก่งพอที่จะเอามันออกมาได้นะครับการดึงออกมาเฉยๆมันออกมาไม่ได้นะก็จะมีแบบนี้แต่รายละเอียดพวกนั้นต้องไปถามหมอที่เขาดูแลคุณนะเพราะว่าผมไม่สามารถตอบได้เหมือนกันเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงแล้วอะไรคือยากอะไรคือง่ายนะครับ ใส่แล้วต้องระวังอะไรไหมไม่มีอะไรต้องระวังนะครับออกกำลังกายทุกอย่างได้ปกติแต่มันก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอก็คือ lead พวกที่มันแปะอยู่เนี่ยมันหลุดของมันเองได้เลยนะครับหรือบางทีมันสลับขั้วหมุนไปหมุนมาหรือที่เรียกพวกนี้ว่า pacemaker dwindle นะครับมันบิดขั้วแล้วไปกระตุ้นผิดที่อย่างเงี้ยก็เจอได้นะครับทำให้ต่อทำให้เวลาที่มันจ่ายไฟเข้ามาในหัวใจอะมันจ่ายตรงบ้างไม่ตรงบ้างอย่างเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยต้องไปให้หมอที่เขาดูเฉพาะดูเลย ถ้าใส่ไปแล้วมีอาการผิดปกติประหลาดไม่แน่ใจไปหาหมอครับนะถ้ามีอาการผิดปกติประหลาดไม่แน่ใจ
ไม่ต้องถามผมไม่ต้องถามใครไม่ต้องพิมพ์หาไปถามหมอตัวเองเลยนะครับเพราะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเฉพาะทางถามคนอื่นก็ตอบไม่ได้หรอกเนาะแค่นี้เลยนะครับอืมวันนี้อาจจะไม่ได้ตอบทุกคำถามเนาะเพราะว่ามันเยอะนะครับเดี๋ยวลองดูว่าอะไรที่น่าสนใจแล้วลองมาตอบดีกว่านะครับ ลูกเรียนมปลายขอขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนกลัวจะเกิดอุบัติเหตุมีวิธีป้องกันอย่างไรในมุมมองของผมอย่างดีก็ให้แค่ใส่หมวกกันน็อกแค่นั้นเลยครับแล้วก็ขับขี่ให้มันระวังหน่อยแล้วกันระวังคนมาชนเราแล้วก็ระวังเราไปชนเขาด้วยนะครับทำได้แค่นี้นะเราไปห้ามลูกขี่มอเตอร์ไซค์คงห้ามไม่ได้นะครับก็คงเหมือนเราวัยคึกคะนองถ้าสมัยเราเป็นวัยรุ่นเราขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็คงคนมาห้ามเราไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละนะฮะมุมมองของผมมองว่าถ้าเขาอยากทำ ก็ทำแต่ให้เขาเป็นคนพิสูจน์เองว่าสิ่งที่เขาทำนะมันจะปลอดภัยนะครับอะไรที่เขาพูดแล้วทำให้เรามั่นใจได้ไหมนะหรือบางทีเราก็ต้องมีข้อแม้บอกว่าเฮ้ยถ้าฝนตกนี่ไม่ต้องขี่ไปเลยนะห้ามขี่ไปนะครับให้ทำอย่างอื่นให้ไปวิธีอื่นแต่ถ้าฝนตกก็ห้ามนะครับแบบนี้เป็นต้นหรือว่าเฮ้ยเราต้องกลับมาตอนเวลานี้นะถ้าจะใช้มอเตอร์ไซค์ลูกก็ต้องเป็นคนหาตังค์มาซื้อมอเตอร์ไซค์เองนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือทำงานพิเศษเพื่อมาแลกมาอันนี้อาจจะเราว่าเขาไม่ได้เนาะอืมสวัสดีทุกคนนะครับมะเร็งเป็นสิ่งมีชีวิตมะเร็งเป็นแค่เซลล์ครับไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแหมมันไม่ใช่เอเลี่ยนนะที่จะเข้ามาอยู่ในร่างกายเราคนละอย่างกันมันคือเซลล์เรานี่แหละนะครับเส้นเลือดขอดจำเป็นต้องฝึกตำรวจมันจะลุกลามหรือเปล่าก็ลุกลามก็ได้ไม่ลุกลามก็ได้มันมีทั้งคู่นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลที่มันเป็นตั้งแต่แรกนะครับแล้วพวกนี้เราไปรักษาได้นะมันไม่ได้มีอะไรที่ลำบากยากเย็นนะครับ คิดว่าน้องอันเป็นญาติไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะครับผมไม่เคยรู้จักน้องเขามาก่อนนะน้องเขาเป็นไอ้เนี่ยเด็กดี TCAS นะครับรุ่น64เนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เด็กดีอะไรพวกนี้เขาทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวนี้นะแต่ก่อนก็ก็เข้าใจก็คือได้ดูอยู่บ้างแต่ว่า TCAS นี่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยจนกระทั่งเฮ้ยวันนั้นที่น้องเขามาไลฟ์วันแรกก็มีคนทักมาว่าอ๋อน้องเขาเอ่อ ทำเรื่องโน้นเรื่องนี้เราก็เลยไปเปิดดูเลยอ๋อมันเป็นอย่างงี้นี่เองเด็กรุ่นนี้นี่คือเขามีโครงการที่ดีนะของ TCAS เนี่ยเท่าที่ผมดูมันเหมือนเป็นรายการคล้ายๆ Reality Show ที่เอาคนที่สมัครเข้าไปน่าจะประมาณ4คนนะครับถือว่าเป็นกัปตันของรุ่นนั้นว่าเขายังไงเขามีการเตรียมตัวเพื่อสอบยังไงสอบเข้าคณะอะไรมีความเครียดแบบไหนแล้วรุ่นพี่ของ TCAS เนี่ยก็จะมาช่วยแนะนำช่วยติวบ้างนะครับช่วยบอกวิธีการที่เหมาะสมให้กำลังใจกันแล้วซึ่งผมมองว่ามันดีนะคนที่จะให้กำลังใจแล้วก็ให้วิธีการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับเด็กวัยนี้ก็คือเด็กวัยเดียวกันนะผู้ใหญ่เนี่ยใช้ไม่ได้หรอกมันไม่อยากฟังนะครับผมก็เลยมองว่าเนี่ยเป็นโครงการที่มันสุดยอดเจ๋งมากเลยนะไอ้เนี่ย คือพวกเราก็ไปตามดูคนที่เป็น idol ที่เหมือนพวกเราเลยนะไม่ใช่ดาราที่ไหนมาใช่ไหมนี่คือคนทั่วไปนะครับคนทั่วไปเหมือนพวกเรานี่แหละแล้วคุณลองคิดดูสมัยคุณที่กำลังสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยแล้วเกิดมันมีเพื่อนคุณที่คุณแบบเฮ้ยว่ะรุ่นเดียวกันมาพูดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าว่ะมันใช่นะแล้วเขาเจอปัญหาอย่างเดียวกับเราเลยโอ๊ยวันนี้มันเครียดวันนี้มันไม่อยากอ่านหนังสือวันนี้มันง่วงนอนวันนี้มันเซ็งอะไรเงี้ย โอยสอบไม่ผ่านโอ้คะแนนไม่ดีมีทุกอย่างเลยนะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นการที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดีนะครับอืมลูกชายวัยรุ่นห้ามขับเร็วไม่ฟังเจออุบัติเหตุเข็ดก็เป็นอย่างงี้แหละแต่เด็กวัยรุ่นเนี่ยคุณต้องให้เขาไปเจอปัญหาเสียก่อนเนี่ยมันก็คือเป็นปัญหาอย่างหนึ่งเพราะว่าคุณจะไปรู้ได้ยังไงว่าปัญหาที่เขาเจอมันจะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตหรือขั้นพิการนะครับมันมันบอกไม่ได้หรอกนะครับอย่างเพื่อนผมเนี่ยคนหนึ่งผมจำได้เลย สมัยผมอยู่มต้นมต้นนะไม่ใช่มปลายนะมันขับมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนแล้วก็วันหยุดเนี่ยชอบไปซิ่งมอเตอร์ไซค์นะครับตอนมต้นเลยนะที่ Saint Dominic นะเพื่อนคนหนึ่งเราตอนนี้ก็รู้จักกันดีนะเราไม่พูดชื่อแล้วกันนะแต่มันไปมอเตอร์ไซค์ล้มมาทีหนึ่งโอ้โฮรู้สึกอ่วมเลยนะแต่ถามว่ามันเลิกขับเปล่าไม่เลิกปัจจุบันยังขี่อยู่เลยนะครับก็ไม่เลิกนะครับก็สนุกดี แต่ตอนนั้นมันก็ขำๆเนาะ
ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับนี่วันนี้ผมมาเร็วมาเร็วแต่ไม่มารวยนะครับมาเร็วอย่างเดียวนะครับกรุณาอย่าส่งข้อความมาซ้ำนะครับอย่างเช่นคุณมงคลชัยมิ่งเนี่ยส่งมาหลายอันมากกรุณาลบเสียนะครับถ้าไม่ลบผมจะถ้าใครส่งอะไรมาซ้ำนะครับผมจะไม่ให้คุณโพสต์ได้อีกต่อไปแล้วก็ไม่ให้ถามได้เหมือนกันนะครับเตือนไว้ก่อนแล้วนะอย่าโพสต์คำถามซ้ำเพื่อหวังว่าผมจะเห็นเพราะว่าต่อไปนี้ถ้าคุณโพสต์ซ้ำแล้วผมเห็นผมนอกเหนือจากไม่ตอบคุณแล้วผมจะลบคุณออกเสียด้วยนะครับมันเป็นการให้เกียรติชาวบ้านเขานะบางคนเนี่ยเวลาเล่นแชตอื้อฮือพิมพ์มาเต็มเลยมีแต่ตัวเองเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับอืมชอบกินขนมเข่งหรือเปล่าก็ขึ้นกับมันอร่อยไหมถ้าอร่อยชอบนะครับ เวลาทำ Dumbbell Curl รู้สึกเกร็งคอจนปวดควรแก้ยังไงควรควรหาทางโฟกัสที่แขนไม่ใช่ที่คอนะครับถ้าที่คอนี่คือคุณเกร็งมากจนเกินไปคุณต้องมีจิตโฟกัสอยู่ที่กล้ามเนื้อที่คุณเล่นไม่ใช่กล้ามเนื้อที่อื่นนะครับแล้วบางทีการที่คุณเล่นหนักจนเกินไปน่ะมันทำให้คุณเกร็งบริเวณอื่น4กิโลเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้หนักอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่คุณผอมแห้งแรงน้อยกล้ามยังไม่มีเนี่ย มันอาจจะหนักก็ได้นะครับงั้นทางที่ดีเนี่ยคุณควรจะเล่นแบบมือเปล่าไม่ต้องมีอะไรดัมบ์เบลแล้วคุณลองเบ่งกล้ามเหมือนกับคุณเบ่งกล้ามยกขึ้นมาเรื่อยๆก่อนแค่นี้เลยแล้วให้มันเมื่อยตรงนี้นะครับหรือถือแค่1กิโลแล้วยกไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเมื่อยตรงนั้นแล้วเราคอยเตือนเราด้วยว่าเฮ้ยอย่าเกร็งคออย่าเกร็งคอจับอยู่ตลอดเวลาห้ามเกร็งห้ามเกร็งนวดไว้ห้ามเกร็งอย่างเงี้ยต่อไปค่อยถือน้ำหนักแล้วคุณก็บอกนวดคอห้ามเกร็งทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมันชินเดี๋ยวตอนหลังมันก็จะไม่เกร็งแล้วก็จะมาเกร็งที่แขนเองนะครับดื่มน้ำน้อยจะมึนหัวหรือเปล่ามึนได้นะครับ Tamoxifen ทานอยู่สามารถทาน Astaxanthin ได้หรือเปล่าก็ได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ก็รักษาตัวดีๆแล้วกันนะครับ Tamoxifen ก็คงเป็นมะเร็งเต้านมเนาะทานยาตรงนี้อยู่เสียส่วนใหญ่นะครับทานก็ประมาณสัก5ปีแต่ทาน Tamoxifen เราก็จะได้ความเป็นเพศชายเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งอันนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับบางคนก็มี Hot Flash เหมือนกับคนที่หมดประจำเดือนเหมือนกัน บ้านหมุนเป็นครั้งที่2เมื่อ2ปีก่อนเป็นครั้งหนึ่งแล้วต้องระวังเรื่องอะไรบ้างตอนนี้อายุ52นอกเหนือจากคุณไปตรวจร่างกายประจำปีให้เรียบร้อยให้แน่ใจว่ามีโรคอะไรประหลาดแล้วนะครับสิ่งอื่นๆที่ทำได้นะนอนให้เพียงพอเลยคนไหนนอนไม่เพียงพอเนี่ยบ้านหมุนง่ายนะครับคนไหนที่มีเรื่องเครียดหรือเจ็บป่วยมันจะมาช่วงนั้นนั่นแหละนะครับทานอาหารไม่เพียงพอนี่อย่างงี้นะครับ ที่เหลือคืออย่างที่ผมเคยเล่าพื้นฐานใช่ไหมออกกำลังกายประจำทานอาหารให้สมดุลทานน้ำให้เพียงพอนะครับนอนให้เพียงพอที่สำคัญเลยถ้าเกิดว่านอนแล้วมีการหยุดหายใจในขณะหลับก็ต้องไปแก้ไขถ้าไม่เคยตรวจคุณควรจะต้องไปตรวจแล้วเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องปกติที่เราต้องไปตรวจแล้วการนอนหลับเนี่ยนะครับอืมงั้นตรงนี้เราต้องไปตรวจด้วยนะเจอธรรมชาติบ้างสารเสพติดเราก็อย่าไปใช้นะครับอืม ทั้งหมดเลยนะครับเราอย่าไปใช้แล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยๆดีขึ้นเองนะครับถ้ามันเป็นบ่อยก็ต้องไปดูวิธีในการออกกำลังกายเพื่อให้มันไม่เป็นมันจะมีนักกายภาพหรือว่าหมอหูคอจมูกเขาจะสามารถสอนได้นะครับว่าทำยังไงให้มันหายไปนะครับคุณหมอมาอยู่เมืองใต้เวลาออกกำลังกายเหงื่อท่วมกว่าอยู่เมืองเหนือไหมไม่หรอกครับเพราะว่าผมออกกำลังกายในห้องแอร์มันก็เหมือนกันนะครับ ยุคนี้เป็นยุคของ Lookism อะไรคือ Lookism ไม่เคยใช้คำนี้มาก่อนนะครับลองแปลให้ผมฟังก่อน Taurine หาซื้อยากตามร้านขายทั่วไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับตาม Shopee น่าจะมีได้เนาะลองหาดูแล้วกันถ้าไม่มีมันไม่ต้องกินก็ได้มันไม่ได้จำเป็นต้องกินนะครับการวัดอายุชีวภาพด้วย Telomere เชื่อถือได้ไหมครับไม่ได้ครับ Telomere เนี่ยมันเป็นแค่แง่มุมเล็กๆของการที่อายุเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง เนาะคุณจะมี Telomere ที่ปกติตามอายุคุณก็ได้แต่ Telomere มันก็สั้นกว่าคนอายุอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ
ดังนั้นการวัดเทโลเมียร์อย่างเดียวนั้นบอกไม่ได้คุณต้องวัดหลายๆอย่างนะครับเหมือนอย่างถ้าสมมุติว่าผมมองคุณเนี่ยผมว่าเฮ้ยคุณน่ะหน้าแก่ว่ะแต่ถ้าเกิดว่าไปดูส่วนอื่นของคุณเฮ้ยกล้ามดีผิวตึงมันแก่อย่างเดียวหน้าอย่างเดียวเออทีโลเมียร์ก็คล้ายๆอย่างงั้นอะดูที่เดียวแล้วบอกว่าแก่มันก็ไม่ได้มันต้องดูองค์รวมให้ครบนะครับเดินนานแล้วเจ็บฝ่าเท้า ไม่เจ็บตอนเริ่มเดินเจ็บถึงนิ้วเท้านอนพักได้ดีขึ้นโรคอะไรอืมคันที่บอกว่าเจ็บแบบซ่าๆผมไม่เข้าใจว่าเจ็บแบบซ่าๆมันแปลว่าอะไรนะครับถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจกันก็ลองบอกผมหน่อยว่าเจ็บแบบซ่าๆเนี่ยมันหมายความว่าอะไรกันแน่นะครับเราถามคนในไลฟ์นี้แล้วกันเพราะผมไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนนะครับซ่าๆเนี่ยมักจะใช้ในการบรรยายความรู้สึกชาอย่างเงี้ยจะเข้าใจอยู่แต่ถ้าแบบเจ็บเนี่ยมันไม่เคยซ่าๆนะอืม ถ้ามันเจ็บตรงฝ่าเท้าก็ต้องลองไปกดดูนะครับถ้ามันมีการเจ็บตรงบริเวณส้นเท้าตอนกดลงไปอันนี้ก็คือเป็นพังผืดที่เท้าเนี่ยอักเสบ plantar fasciitis หรือที่เราเรียกว่ารองช้ำนะครับอืมถ้าเจ็บบริเวณอื่นก็ขึ้นอยู่กับเจ็บบริเวณไหนของฝ่าเท้ามันเป็นที่กล้ามเนื้อหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองไปตรวจดูการมีอาการปุ๊บเราบอกว่าเป็นอะไรปั๊บได้เลยโดยที่เราไม่ได้ตรวจอะไรเนี่ยมันอาจจะพลาดได้นะ ดังนั้นเราก็ต้องไปให้เขาตรวจดูเสียก่อนแล้วถ้าบังเอิญเป็นรองช้ำเราเคยบอกคนในไลฟ์นี้ไปแล้วนะครับว่าแก้ไขยังไงดังนั้นคนที่โดนบอกให้แก้ไขเนี่ยมาตอบผมด้วยนะครับตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นคุณจีดานะครับที่ผมตอบไปแล้วบอกให้เขาเป็นคนตอบเรื่องพวกนี้นะครับดังนั้นในนี้ก็จะมีคนสามารถตอบได้ผมก็จะละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าคุณรู้แล้วยังไงว่ารองช้ำมันรักษายังไงเพราะผมพูดไปเกิน10รอบแล้วแหละนะฮะออกกำลังกายวันนี้หรือยังยังเลยนะครับ ขอบคุณคุณลูกช้างนะครับที่สนับสนุนมานะฮะ SLE อยากตรวจคัดกรองแต่พอไปโรงพยาบาลเขาส่งไปหาแผนกผิวหนังก็ไม่เป็นไรครับเราก็ไปหาแผนกผิวหนังก็ได้มันขึ้นอยู่กับว่าอาการของคุณมันเป็นอะไรถ้าอาการทางผิวหนังเป็นอาการเด่นก็ให้หมอผิวหนังเขาดูแล้วเขาก็จะบอกได้ว่าอันเนี้ยสงสัย SLE หรือไม่ถ้าไม่สงสัยก็ไม่ต้องตรวจถ้าสงสัยก็ตรวจเพิ่มเติมเนาะการตรวจ coronary angiogram เพื่อวินิจฉัย ASD ทั้งที่ MRI มาแล้วแบบนี้ทำเพื่ออะไร มันทำเพื่อวัดแรงดันที่อยู่ข้างในไม่อันนี้วัดดูซิว่ามันมีเส้นเลือดหัวใจที่มันตีบอยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่าซึ่ง MRI เนี่ยมันบอกไม่ได้นะครับเอ่อเรื่องจริง coronary angiogram เราไม่ได้ใช้วินิจฉัย ASD นะแต่ว่ามันสามารถเห็น ASD ได้เวลาที่เราฉีดสีเข้าไปนะครับก็จะพอมองเราจะทำ ventriculogram ซึ่งฉีดสีเข้าสู่ไอ้ตัวห้องหัวใจนะครับห้องล่างซ้ายแต่การฉีดเพื่อวัด ASD เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าเขาทำเพื่ออะไรแต่การสวนหัวใจเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะต้องวินิจฉัยว่าคุณมีโรคเส้นเลือดหัวใจมันตีบร่วมด้วยไปด้วยหรือเปล่านะครับเพราะถ้ามันตีบด้วยแล้วก็มี ASD ด้วยมันก็ต้องรักษาทั้งคู่จะเลือกรักษาอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ถามหมอไปเลยว่าครับเขาทำทำไมครับเรารู้อยู่แล้วเราเป็น ASD เพราะจริงๆแล้วส่วนใหญ่คนที่เป็น ASD เนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปสวนหัวใจนอกเหนือจากว่าหมอเขาต้องสงสัยอะไรอย่างอื่นนี่แหละถึงต้องสวนนะครับแล้วบางทีเนี่ยมันไม่ใช่ coronary angiogram นะที่เขาทำเขาทำ right heart cath อา heart catheterization มี left heart กับ right heart left heart เนี่ยก็คือการฉีดสีเข้าสู่เส้นเลือดเพื่อดูว่าเส้นเลือดหัวใจของเราเนี่ยมันตีบหรือเปล่าทำ ventriculogram เพื่อดูว่าหัวใจห้องล่างซ้ายมันมีความบีบตัวผิดปกติไหมมีอะไรอย่างอื่นไหมนะครับแต่ right heart cath นี่เป็นการวัดความดันที่อยู่ในหัวใจห้องขวาเลยซึ่งมันก็จะบอก ASD อะไรพวกนี้ได้ว่าเฮ้ยมันมี ASD มันใหญ่ขนาดไหนมีความดันความต่างของความดัน มากแค่ไหนมีการรั่วของเลือดจากข้างขวาไปข้างซ้ายหรือยังนะครับมีภาวะ pulmonary hypertension จาก ASD หรือไม่ถ้ามีมันต้องแก้ไขนะครับแบบนี้เป็นต้นถ้าเกิดว่าเรามีโรค pulmonary hypertension ที่รุนแรงมากความดันในเลือดแดงที่ปอดสูงมากนะฮะถ้ามันสูงมากเนี่ยนะแล้วเรามี ASD อันเนี้ยผ่าปิด ASD ไม่ได้ผ่าปิดไม่ได้ผ่าปิดปุ๊บคุณแย่ทันทีเลยนะ อันนี้หลายคนอาจจะสงสัยเฮ้ยทำไมเราผ่าไม่ได้เป็นเขาก็ไปผ่าเอาอะไรไปอุดมันก็จบแล้วแล้วมันไม่เห็นยากเลยไม่ครับ ASD เนี่ยมันเหมือนเป็นหน้าต่างระบายความดันถ้าเกิดความดันข้างขวาของคุณสูงมากๆนะครับ
มันต้องระบายผ่านในรูนี่แหละนะครับส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับคนที่เป็น ASD ไม่ได้รักษามานานๆหรือมันบังเอิญเจอตอนอายุเยอะนะครับแล้วมันเป็นมานานๆเกิดภาวะ pulmonary hypertension แล้วกรณีนี้แหละถ้าคุณไปปิดหน้าต่างบานนี้แรงดันมันจะมากมายมหาศาลจนกระทั่งหัวใจข้างขวาของคุณอาจจะวายไปเลยนะอาจจะวายขนาดนั้นเลยนะครับแล้วก็แย่ได้นะครับน้ำท่วมปอดได้นี่ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาสงสัยว่าแรงดันในปอดของคุณสูงจากการตรวจ echocardiogram เขาก็อาจจะต้องมีการทำ right heart cath เพื่อวัดแรงดันตัวนี้เพื่อจะดูว่า ASD ของคุณมันปิดได้หรือไม่ได้นะครับรายละเอียดไปถามหมอที่เขาจะทำนะครับว่าเขาทำไปทำไมนะฮะนี่ถามตรงๆไปเลยมะเร็งลำไส้มะเร็งกระเพาะอาการที่สามารถรู้ได้จะมีอะไรบ้างถ้าคุณมีอาการแปลว่าเป็นเยอะแล้วครับบอกไว้ก่อนเลยดังนั้นเดี๋ยวนี้เขาเลยต้องไปสกรีนต้องตรวจคัดกรองนะครับอาการที่มีก็คือถ้าเป็นมะเร็งกระเพาะนะท้องอืดกินแล้วอิ่มง่ายน้ำหนักลดมีโลหิตจางแค่นี้เลยโลหิตจางก็จะมีอาการอ่อนเพลียได้มึนหัวง่ายทำอะไรก็เหนื่อยง่ายนะครับลุกแล้วก็หน้ามืดแต่เท่าที่ฟังดูมันเหมือนกับทุกคนก็เป็นเนาะแบบนี้ แล้วมันจะแยกไงว่าเป็นมะเร็งกระเพาะหรือว่าเป็นอะไรแยกไม่ได้ครับมันเหมือนกันแต่ถ้าเกิดคุณมีอาการพวกนี้แล้วเริ่มมีอาการเบื่ออาหารแล้วน้ำหนักลดไปเยอะๆเช่นแบบ5โลใน1เดือน10โลใน2เดือนต่อไปก็ลด20โลอย่างเงี้ยแปลว่าคุณต้องไปหาหมอแล้วล่ะต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมคุณถึงเป็นอะไรอย่างนั้นแล้วล่ะครับนะมะเร็งลำไส้ขึ้นอยู่กับมะเร็งลำไส้ตรงไหนถ้ามะเร็งลำไส้เล็กอันเนี้ยแทบบอกไม่ได้เลยว่าทำไมนะบางคนก็จะมีโลหิตจางน้ำหนักลด เบื่ออาหารแค่นี้เองคือตอบอะไรไม่ได้เลยถ้ามะเร็งลำไส้ใหญ่บางคนก็จะมีการขับถ่ายที่ผิดปกติไปอุจจาระก็ขนาดเล็กลงอะไรเงี้ยเพราะว่ามีตัวก้อนมะเร็งไปอุดอยู่ด้านในแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณมีอาการเหล่านี้นะมันคือคุณมีอาการเยอะแล้วครับคุณเป็นมะเร็งขั้นหลังๆแล้วดังนั้นเราไม่ควรจะรอจนกระทั่งคุณมีอาการแบบนี้แล้วไปตรวจนะ ปวดข้อเข่าเสื่อมกินอะไรช่วยได้บ้างถ้าไม่อยากผ่ายังไม่มีอะไรที่กินแล้วช่วยได้ครับบางคนอาจจะลองกินกลูโคซามีนแต่ก็ต้องแน่ใจว่าท่านไม่ได้เป็นต้อหินถึงจะไปกินมันนะครับแล้วกินแล้วจะช่วยได้หรือไม่ได้อันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันบางคนก็ช่วยได้บางคนก็ไม่ช่วยนะครับการพันข้อเข่าการไปออกกำลังกายเล่นกล้ามที่ข้อเข่ารอบๆนะครับต้นขาเนี่ยเล่นกล้ามเยอะๆยกให้มันหนักๆไปเลยอันเนี้ยจะสามารถช่วยลดอาการปวดข้อเข่าได้นะครับ การไปซื้อครีมอันหนึ่งชื่อว่า Capsaicin Gel มาทานะครับวันละ4ครั้งนี้ก็สามารถช่วยได้แล้วผมเคยทำคลิปเรื่องข้อเข่าเสื่อมเรื่องกระดูกเสื่อมไปแล้วลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับอืมมีคนถาม CIED ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวย่อคืออะไรนะครับผมไม่เคยใช้ตัวย่อของ Pacemaker เลยดังนั้นไม่สามารถที่จะไปตอบได้ให้คุณ Adler มาตอบดีกว่าเพราะว่าคุณ Adler เป็นคนที่เขาทำเกี่ยวข้องกับ Pacemaker โดยเฉพาะนะครับเป็นคนที่ทำเฉพาะทางดังนั้นเราให้เขาตอบไปนะครับน่าจะตรงที่สุด Font Lever ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะทำได้อืก็น่าจะนานนะครับน่าจะนานการที่หมอจะเซ็น NR หมอเขาดูปัจจัยอะไรบ้างดูปัจจัยว่าเอ่อโอกาสที่จะฟื้นแล้วดีไม่มีนี่แหละดังนั้นทุกคนจะปัจจัยไม่เหมือนกันที่เราดูถ้าเกิดว่าเรามองแล้วแบบคนนี้เนี่ยยังไงก็ไม่รอดอย่างเงี้ย NR หรือถ้าเรามองแล้วคนนี้รอดแต่ก็ติดเตียงยาวแน่นอนเป็นเจ้าชายนิทราแน่นอนเลยอย่างงี้เราก็ NR เหมือนกันนะครับ แต่เหตุผลที่ทำให้เป็นเช่นนั้นมันเป็นอะไรก็มีหลายอย่างเช่นตอนแรกอะมันไม่แข็งแรงอยู่แล้วเป็นโอ้โฮคนอายุ90มาแล้วก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจก่อนหน้านั้นคือไม่สามารถเดินเหินช่วยเหลือตัวเองได้พวกนี้ผม NR ทุกคนเลยไม่คิดว่าจะช่วยเลยเพราะว่าช่วยออกมาแล้วมันทรมานกว่าเดิมเยอะเลยนะครับแล้วก็จะตามไปด้วยภูมิต้านทานที่อ่อนแอลงร่างกายที่อ่อนแอลงเป็นผู้ป่วยติดเตียงมีการติดเชื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งเสียชีวิตในที่สุดแล้วถึงเวลานั้นน่ะญาติก็จะมาถามว่า ทำยังไงดีครับหมอเขาผมอยากจะให้เขากินข้าวได้เองทางปากนะเขากินไม่ได้ต้องใส่สายทางจมูกใส่แล้วเขาก็ไม่ชอบมันเจ็บมันรำคาญไอเยอะเสมหะเยอะเจาะคอทำยังไงดีเสมหะก็เยอะมีอะไรทำให้เสมหะหายไหมคือคำถามพวกเนี้ยมันจะไม่มีเลยถ้าคุณปล่อยให้เขาเสียชีวิตโดยธรรมชาตินะครับ
และคำถามพวกนั้นคำตอบคือไม่มีทางอืมเสมหะมันจะเยอะมันทำอะไรไม่ได้ไม่มียาละลายเสมหะที่ทำให้เสมหะหายไปถามผมว่าทำไมเสมหะมันถึงเยอะผมตอบคุณได้นะแต่ทำให้มันหายไปไม่ได้ทำไมอยู่ๆนอนแล้วก็สำลักแล้วก็ติดเชื้อในปอดมันก็เป็นอย่างนั้นเองกล้ามเนื้อมันเสียไปแล้วแล้วทำยังไงให้มันไม่ติดเชื้อไม่มีทาง ไม่มีทาง คือสรุปว่าถ้าเกิดว่าหมอประเมินแล้วคุณรอดออกมาคุณอยู่ในสภาพแบบนั้นเนี่ยมันจะตามมาด้วยปัญหาต่างๆตามเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็จะคุยกับญาติคนไข้ไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่าตัวคุณเองเนี่ยอยู่ในสภาวะเดียวกับคนไข้แล้วคุณฟื้นขึ้นมาคุณเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้วันๆก็นอนมองแต่เพดานรอให้คนมาป้อนอาหารญาติจะมาเยี่ยมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อาจจะมีแมลงวันมาตอมตามที่ต่างๆคุณก็ตีมันไม่ได้ยุงกัดคุณก็ตบมันไม่ได้นะครับอุจจาระปัสสาวะรั่วอยู่ตรงนั้นคุณก็ไม่สามารถที่จะบอกคนได้คุณจะเอาอย่างนั้นหรือเปล่าคุณอยากจะได้คุณภาพชีวิตแบบนั้นไหมถ้าคุณอยากได้แล้วคุณคิดว่าคนไข้ก็อยากได้เหมือนกันรับได้โอเคงั้นคุณทำเพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจของคุณแล้วถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นคนไข้ก็จะมีการติดเชื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกจนตลอดชีวิตมีแผลกดทับนะครับมีภาวะซึมเศร้ามีอะไรต่างๆตามมามากมายคุณรับได้ใช่ไหม เพราะว่ามันไม่มีวิธีแก้นะมันไม่มีวิธีแก้ถ้าคุณรับได้โอเคผมช่วยแต่ถ้าเกิดคุณรับไม่ได้หรือยังไงก็มีคำถามอยู่ดีหรือซ้ำแล้วซ้ำอีกบอกว่าหมอจะทำแล้วก็รีบทำให้คนไข้รอดไว้ก่อนถ้างั้นผมจะถือว่าผมพูดแล้วนะถ้าคุณมาถามผมเนี่ยผมจะบอกคุณเลยนะว่าไม่มีทางแล้วคุณอย่าหาว่าผมโหดเพราะผมบอกคุณไว้แล้วตั้งแต่แรกนะครับอืมงั้นเรื่องพวกนี้แหละมันจะต้องมาพิจารณาหลายๆอย่างนะครับ สักวันจะเห็นผมมากระทรวงคุมกระทรวงใหญ่ๆในประเทศไทยอ๋อไม่น่าจะเห็นได้นะครับเพราะว่าผมจะไม่สนใจเรื่องของการเมืองการเมืองไม่ว่าคุณจะสะอาดขนาดไหนมันก็ทำให้คุณมีปัญหาได้นะครับโรคไตสามารถทานโปรตีน 0.8 กรัมต่อกิโลกรัมต่อวันได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเป็นโรคไตขั้นที่5นี่คุณต้องล้างไตแล้วนะอ่าถ้าโรคไตขั้นที่5เนี่ยมันไม่มีทางดีขึ้นนะครับบอกเลยไม่มีทางดีขึ้นมีแต่ต้องล้างไตแน่ๆนะครับ อืมแน่ๆการกินโปรตีนน้อยเกินไปในโรคไตขั้นที่5เนี่ยคุณทำไม่ได้คุณต้องกินให้มันพอดีพอดีก็คุณต้องกิน 0.8 เป็นอย่างน้อยนะครับและที่สำคัญต้องไปตรวจค่า BUN ให้มันไม่สูงเกินด้วยถ้าเกิดคุณไม่ล้างไตเพราะถ้าเกิดว่า BUN สูงเกินเมื่อไหร่คุณต้องล้างไตแล้วครับถามว่าทำไมต้องล้างไตเพราะว่าถ้าเกิดว่า BUN ของคุณสูงขึ้นแล้วนะแล้วคุณไม่ล้างคุณขอวิธีลดโปรตีนลง BUN มันก็จะลงมาได้เหมือนกัน แต่มันก็จะตามมาด้วยกล้ามเนื้อที่มันสลายไปเรื่อยๆก็ตายอยู่ดีถูกไหมถ้าคุณปล่อย BUN สูงไปเรื่อยๆก็ตายเหมือนกันตายยังไงคือมันจะไปยุ่งกับระบบสมองทำให้สมองของเราเนี่ยมันเสียมันเพี้ยนคนไข้ก็จะมีอาการไม่ค่อยรู้สึกตัวมีอาการชักได้ถ้ามันสูงมากๆนะครับเกล็ดเลือดก็ทำงานผิดปกติเลือดออกง่ายภูมิต้านทานก็จะผิดปกตินะครับค่าเกลือแร่ต่างๆก็จะเริ่มมีปัญหาหมดนะฮะ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ค่า BUN เริ่มสูงคุณต้องล้างไตถ้าไม่ล้างไตคุณต้องเตรียมใจว่านี่คือภาวะสุดท้ายของชีวิตซึ่งมันก็ไม่ผิดนะครับการที่เราเห็นคนอายุเยอะขนาดนี้เป็นโรคไตขั้นสุดท้ายแล้วเราไม่อยากจะล้างไตไม่ใช่เรื่องผิดนะไม่ใช่เรื่องผิดเลยมันเป็นธรรมชาติของชีวิตนะครับที่เราต้องรับมันให้ได้นะฮะ แล้วตอนนี้เนี่ยแหละเราอาจจะมาใช้ palliative care คือมองไปในแง่ของทำยังไงให้เขามีความสุขมากที่สุดอันนั้นเลยนะครับโดยไม่หวังว่าจะต้องแก้ไขมันให้ได้ในนี้แม่อยากกินอะไรกินเลยอยากกินกล้วยใช่ไหมกินเลยกล้วยทำให้โพแทสเซียมสูงเดี๋ยวจะหัวใจทำงานผิดปกติแล้วตายไม่เป็นไรครับนี่คือช่วงสุดท้ายของชีวิตคุณแม่อยากจะทำอะไรทำเลยถ้าเราเลือกที่จะไม่ล้างไตคุณทำตามสบายเลยนะครับผมมองอย่างนี้นะเพราะว่าบางคนเนี่ย มันจะอยากได้ทั้ง2องอย่างอยากจะให้ไตดีขึ้นมาด้วยแต่ไม่อยากล้างไตอยากจะกินนี่ด้วยแต่ก็กลัวว่าจะตายมันไม่ได้นะมันต้องเลือกสักทางหนึ่งนะครับโลกเรามันเป็นอย่างนี้แหละมันโหดร้ายแบบนี้แหละนะเราอยู่ในโลกที่มันเป็นอย่างนี้เราเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้นะฮะอืมผมเคยอยู่หอไหมเคยนะครับรู้สึกกังวลน้อยไปตรวจไปเจาะตับตรวจโรคไม่เป็นไรครับถ้าไม่กังวลเลยเนี่ยจะประหลาดแล้วนะฮะ 2กล้องจานนี้พยาบาลบอกกินได้แค่โจ๊กก็ถูกต้องนะครับ
ขนาดกระเทียมเจียวยังไม่ได้เลย น่าจะกินได้นะครับ มีน้ำหอม Byredo ตัวโปรดไหม อืม Byredo เรียกว่ามันไม่โปรดดีกว่า มันเป็นตัวที่แปลกดี แล้วผมชอบใช้นานๆทีนะ ไม่ได้ใช้บ่อยนะ Byredo Pulp เพราะว่ากลิ่นมันแรงมาก 1 สเปรย์อยู่เลยทั้งวันทั้งคืน ทั้งข้ามวันข้ามคืนนะ เป็น Byredo ตัวที่แบบสุดยอดมากมานานมากเลยนะครับ ตัวนี้กลิ่นมันจะเหมือนคุณไปตลาดดอกไม้อะ ตลาดดอกไม้แล้วคุณดื่มไวน์แดง อืม ถ้าใครคิดภาพไม่ออกเคยดูหนังที่มันไปตรงพวกฝรั่งเศส อิตาลีเปล่า? ไปนั่งนะครับ ไปนั่งอยู่ตามอ่าร้านไวน์นะครับ กินอาหารเล็กๆ เป็นพวก tapas แล้วก็กินไวน์แดง แล้วก็อยู่ท่ามกลางตลาดดอกไม้ รู้สึกแบบนั้นเลย มีความสุขมากนะครับ คือพ่นทีหนึ่งแล้วแบบ ดี อากาศดี สบาย ชอบ แต่ถ้าคุณพ่นมากกว่า 1 สเปรย์แล้วล่ะก็ คราวนี้แหละคุณได้โดนดอกไม้ทับจนตายแน่นอน มันเหม็นนะครับ แล้วก็ใช้ในอากาศร้อนไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปใช้ในอากาศร้อนเนี่ยมันจะหวาน มันเลี่ยน มันอย่างเงี้ยนะครับ ขอบคุณคุณซีศรีศักดิ์ดีด้วยนะครับที่สนับสนุนมานะครับ วันนี้เราคุยเรื่องทั่วๆไปเนาะ แล้วก็ไม่ได้ตอบคำถามทุกอันด้วย ตอบแค่บางอย่าง แล้วกรุณาอย่าพิมพ์ซ้ำมา พิมพ์ซ้ำมาไม่อ่านเลยดีกว่า ดมยาสลบไม่เกี่ยวอะไรกับ Parkinson นะครับ อาหารแปรรูปกับอาหารขยะต่างกันยังไงครับ? ต่างกันที่ชื่อเรียกครับ แต่ตัวอาหารมันก็คล้ายกันนั่นแหละนะครับ จริง ๆ จะว่าไปอาหารแปรรูป ก็คืออาหารทุกชนิดที่เราไม่ได้ทำเอง อืม ที่เราไม่ได้เอาวัตถุดิบมาทำ นั่นเรียกว่าแปรรูปแล้วนะครับ เช่น ของหมักของดอง มันต้องหมักต้องดองมาก่อน อะไรอย่างเงี้ย นั่นคือแปรรูปเป็นอย่างอื่นนะครับ หรือเนื้อที่ทำสำเร็จรูปแล้วมันแช่แข็งมา อันนั้นก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อาหารขยะ ก็คือไอ้ของพวกนี้มารวม ๆ กันก็เรียก แต่ผมไม่ค่อยได้สนใจกับการเรียกว่าอาหารแปรรูป อาหารขยะนะ เพราะมันก็คล้าย ๆ กันนั่นแหละนะครับ เราไปสนใจการเรียกที่แตกต่างกันไป มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเท่าไรนะครับ การฝึกภาษาอังกฤษผมเคยพูดไปแล้วครับ ให้ย้อนไปฟังไลฟ์ที่ผมพูดภาษาอังกฤษนะ มีไลฟ์กับน้องอันครั้งแรกที่ผมพูดภาษาอังกฤษ แล้วก็มีคลิปที่ผมทำเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วว่า ผมเนี่ยฝึกภาษาอังกฤษยังไง ลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับ พูดง่าย ๆ ก็คือมันต้องฝึกพูดบ่อย ๆ อะนะ เราดูรายการต่าง ๆ ที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ลองหัดพูดไปตามเขาเรื่อย ๆ เขาพูดมาเราก็กดหยุดไว้ แล้วเราก็พูดตามเขา พูดสำเนียงจนมันได้อะ แล้วก็เข้าใจ context หรือบริบทไปได้เรื่อย ๆ มันก็จะเก่งขึ้นมาได้เองนะครับ อยากให้ผมทำ What I eat in a day อืม ไม่น่าจะต้องทำนะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันสักวันนะครับ มีที่เหมือนกันอย่างเดียว คือโปรตีนที่กินตอนเช้านะ เหมือนกันทุกวันนะครับ เป็น Steroid สเตียรอยด์ต้องอุดฟัน ถอนฟัน หมอไม่ทำให้ ไปทำที่โรงพยาบาลเพราะอะไรบ้าง? เขาก็กลัวการติดเชื้อไงครับ นะฮะ กลัวการติดเชื้อ กลัวแผลหายช้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยต้องให้คนที่มือฉมังทำ หรือถ้าเกิดมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็จะได้ให้คนที่โรงพยาบาลแก้ไขให้ได้นะครับ โอ้โฮ คนเป็นแม่ลูกขับมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านทีไรนอนไม่หลับทุกที ลองขับมอเตอร์ไซค์ตามไปบ้างสินะ ออกกำลังกายในยิมดีกว่าออกกำลังกาย outdoor เพราะไม่เพลียจากการเสียเหงื่อไหม? ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมว่ามันเย็นสบายดี ผมก็เลยชอบ แล้วมันก็มีอุปกรณ์เยอะดีนะครับ วิธีใดสามารถเพิ่มระบบการเผาผลาญได้? การออกกำลังกายแบบสร้างกล้ามครับ เล่นเวตเนี่ยเพิ่มการเผาผลาญได้อย่างดีเลยนะครับ อยากทราบอายุผม ผมอายุ 42 แล้วครับ ผมไม่ได้ดูอายุน้อยนะ ผมอายุเยอะแล้วนะครับ อายุเยอะ แล้วก็ความคิดมันก็ต้องแก่ตามอายุที่มันเพิ่มขึ้นนี่แหละ ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับ ทุกวันนี้มีความทุกข์หรือความสุขที่สุดไหม? เอ่อ ไม่มีนะครับ ไม่มี เรื่อย ๆ ดีกว่านะครับ วัยทอง หมอมีความเห็นยังไงกับฮอร์โมนชนิดทา? เห็นด้วยครับ ทั้งแบบทาแล้วก็แบบแผ่นแปะนะครับ
League C4 ไม่รู้อะไร C4 นี่ระเบิดหรือเปล่าเนาะนี่เราก็สามารถปล่อยลูกโป่งได้นะครับมีรองเท้าวิ่งที่ใช้อยู่แนะนำหรือเปล่าเอ่อรองเท้าวิ่งที่สมัยก่อนผมใช้เนี่ยผมจะใช้ Ultra Boost นะครับของ Adidas นะแต่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะเดี๋ยวนี้ผมใช้รองเท้าที่ผมใช้เดินนี่แหละมาวิ่งนะครับก็เป็นรองเท้าของ On นะครับเป็นรองเท้า On มันเป็นรองเท้าเดินแล้วมันก็วิ่งได้ด้วยผมก็ก็ดีนะรวมอยู่ในคู่เดียวกันสวยด้วยแล้วก็วิ่งได้ด้วยนะครับ อ่าเป็นรุ่นที่มัน collab กับ Loewe อะครับ On กับ Loewe สีขาวคู่กันมันวิ่งได้ด้วยนะผมก็ใช้มันวิ่งนี่แหละนะครับคือเวลาที่ผมใช้ของแบรนด์เนมผมไม่ได้ถนอมมันผมจะมีไว้ใช้แบรนด์เนมไม่ได้มีเอาไว้ตั้งไว้ในห้องแล้วก็เปิดแอร์เย็นๆให้มันอยู่มันมีเอาไว้เอาไปใช้นะครับสำหรับผมนะแต่สำหรับคุณอยากจะเปิดแอร์ให้มันเลี้ยงอยู่ในบ้านเอาน้ำแดงมาให้มันหรือว่ามานวดกระเป๋าเอาพัดลมมาเป่าให้มันเย็นๆนะครับเอาครีมมาทาตามสบายแต่สำหรับผมต้องใช้สมบุกสมบันนี้ไว้ก็ต้องไปใช้นะครับเล่นเวตแล้วปวดตุ๊บที่ขนาดทำไมๆแล้วเจอว่าปกติทาน Flunarizine ก่อนนอนแต่ไม่ทราบว่าเป็นอะไรต้องถามคุณหมอนะครับว่าถ้าถามคุณหมอแล้วหมอก็ตอบไม่ได้ผมจะไปตอบคุณได้ยังไงว่าคุณเป็นอะไรนะเออแต่ส่วนหนึ่งมันเกิดจากการเบ่งการใช้แรงเยอะๆนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้แรงเยอะเบ่งเยอะมันก็จะมีปัญหาได้ MRI ปกติไม่ได้แปลว่าคุณจะหาสาเหตุได้เนาะพวกเนี้ยมันจะต้องซักประวัติให้เข้าใจก่อนว่ามันเกิดจากอะไรบางคนเกิดจากการใช้แรงดันคุณก็ต้องไปแก้ไขที่แรงดันต่อให้คุณรู้ว่าเป็นอะไรมันก็แก้ไม่ได้ยกเว้นให้คุณใช้แรงดันที่ลดลงนะครับการยกเวตที่หนักจนเกินไปการออกกำลังกายที่ใช้แรงฮึบแรงเบ่งเนี่ยบางคนก็ปวดหัวได้นะครับ ปวดหัวได้ โดยเฉพาะบางคนก็จะมีโรคหนึ่งซึ่งเรียกว่า intracranial hypertension นะครับมีความดันในโพรงกะโหลกศีรษะที่สูงกว่าปกตินะครับพวกนี้เนี่ยก็จะมีอาการปวดหัวได้ คนที่เป็นได้ก็ยกตัวอย่างเช่นคนที่กินยาคุมไม่ว่าจะกินเพราะอะไรก็แล้วแต่คนที่กินยาคุมคนที่กินวิตามินเอขนาดสูงพวกเนี้ยปวดหัวได้นะครับไอ้2องอย่างเนี้ยที่ผมเจอบ่อยสุดนะยาคุมกับเรื่องนี้นี่แหละตรวจอะไรก็ไม่เจอเลยให้หยุดยามันก็หายนะครับอายุ25ค่าไต90ต้องกังวลอะไรไหมก็ยังไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับแชร์เรื่อง Monkeypox โอ๊ยแชร์ไปแล้วนะครับผมเพิ่งจะทำคลิปไปเองแหมถ้าคุณมีเวลาเยอะจะถามผมเนี่ยคุณน่าจะต้องมีเวลาไปค้นคลิปของผมมากกว่าผมเพิ่งจะโพสต์ไป2วันในวันที่14เองเขาประกาศภาวะฉุกเฉินที่แอฟริกาเนี่ยวันที่13ผมก็เอาคลิปมาโพสต์วันที่14จบเลยโพสต์ก่อนคนอื่นอีกนะครับ เผลอๆโพสต์ก่อนสำนักข่าวอีกเพราะเรื่องนี้ผมตามอยู่แล้วนะครับอาลองกลับไปดูแล้วเรื่อง Monkeypox ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ปี2022แล้วที่มันเริ่มมาเมืองไทยครั้งแรกนะครับผมพูดไปครั้งแรกคือแนะนำเรื่อง Monkeypox เรื่องวัคซีนแล้วก็มีกรณีหนึ่งก็คือมีคนไทยคนหนึ่งที่เป็นโรคเอดส์แล้วก็ติด Monkeypox จนตายนะครับผมก็เอาเคสนั้นมาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับลองย้อนไปฟังดูนะครับ เบ่งกล้ามหรือบิดขี้เกียจเกร็งอย่างเดียวไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยทำเป็นชีวิตประจำวันช่วยกล้ามแข็งแรงขึ้นได้ไหมครับได้ครับผมโสดหรือมีแต่น้องลูกหมาผมไม่โสดนะครับแล้วก็มีหมาด้วยเหมือนกันนะครับนอนแล้วเวลาได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อยสะดุ้งตื่นง่ายแก้ยังไงได้บ้างหาอะไรมาปิดหูเลยครับอืมถ้าคุณเจอเสียงนิดหนึ่งแล้วคุณสะดุ้งตื่นง่ายมากมันทำอะไรไม่ได้นอกจากคุณหาอะไรมาปิดหูนะครับยานอนหลับไม่ต้องไปคิดจะกินนะครับมันอาจจะมีข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับ น้ำตาลน้ำตาเทียมน้ำตาเทียมหรือน้ำตาลเทียมทำให้เป็นโรคไตไม่จริงนะครับใครพูดอย่างงี้นี่ไม่น่าจะรู้เรื่องอะไรแล้วนะจัดการอารมณ์ทางเพศที่เหมาะสมสำหรับวัยรุ่นมี2องอย่างครับคุณระบายมันออกมาเลยนะแต่ไม่ใช่ระบายมันตลอดเวลาคุณเหมือนกินขนมอะถามว่าทำยังไงให้เลิกกินขนมได้ไม่ใช่การกินขนมทุกวันแล้วก็ไม่ใช่การไม่กินขนมเลย
นะครับคุณไม่กินขนมเลยคุณหงุดหงิดตายแน่นอนนะครับคุณกินขนมเยอะเกินไปคุณอ้วนแน่นอนนี่ก็เหมือนกันถ้าคุณระบายอารมณ์ทางเพศเยอะเกินไปทุกวันเลยอันนี้คุณก็เสพติดการระบายอารมณ์ทางเพศดังนั้นคุณจะต้องตั้งเวลาแบบโอเคอาทิตย์หนึ่งระบายสักครั้งหนึ่งหรือถ้ามันมหาศาลจริงสัก2 วันครั้ง3 วันครั้งนะครับแล้วค่อยๆยืดไปเหลืออาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยต้องฝึกนะครับอีกอย่างหนึ่งคือการเบี่ยงเบนความสนใจเบี่ยงเบนยังไงเอาแรงพวกเนี้ยไปลงกับกีฬา เดี๋ยวมันจะหายไปได้เอง สมัยก่อนเขาจะมีแบบว่าเฮ้ยชวนเพื่อนไปเตะบอลนะมันก็มีพื้นฐานมาจากอันนี้เนี่ยแหละนะครับแต่คุณไม่จำเป็นต้องไปเตะบอลนะครับคุณไปทำอย่างอื่นก็ได้คุณอยากจะไปเตะแบบเตะเทควันโดก็ได้เหมือนน้องเทนนิสอย่างเงี้ยคุณจะทำแบบนั้นก็ได้นะครับหรือคุณจะไปยกเวตคุณจะไปว่ายน้ำคุณจะไปทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นการใช้แรงออกไปเนี่ยนี่ก็เป็นวิธีในการที่ดูแลตัวเองในการที่เหมาะสมนะครับไม่ใช่การไม่ยอม ไประบายมันออกมานะอันนั้นคือเป็นวิธีที่ผมเห็นว่าไม่เห็นด้วยนะครับมันผิดนะครับผมทำ IF หรือ Water Fasting ไหมครับไม่ทำครับ IF อาจจะมีทำบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้บ่อยมากเช่นว่าวันนี้ลืมกินข้าวเที่ยงเพราะว่างานเยอะเกินไปเราก็กินเย็นทีเดียวเลยก็ทำ IF เหมือนกันเนาะวันนั้นแต่ Water Fasting ไม่ทำนะครับเมื่อมนุษย์ศึกษาเรื่องควอนตัมจนทะลุปลุโปร่งจะสามารถพิสูจน์เรื่องวิญญาณพลังงานฮวงจุ้ยได้ฟังแล้วมันไม่น่าเกี่ยวเดี๋ยวไอ้คนพูดเนี่ยมันยังพิสูจน์ไม่ได้เลย ใช่ไหมแหมคนพูดยังพิสูจน์ไม่ได้เลยแล้วจะมาพูดในสิ่งที่ตัวเองยังไม่รู้เรื่องยังพิสูจน์ไม่ได้ได้ยังไงมันย้อนแย้งกันในตัวเองดังนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้ผมก็ไม่ฟังเนาะไปสวดมนต์ปฏิบัติธรรมลุยเลยครับขอให้ปฏิบัติธรรมให้บรรลุผลนะครับน้ำหอมในรถยนต์ถ้าใช้นานๆจะมีผลต่อปอดหรือเปล่าถ้ามันฉุนก็มีผลนะครับดูว่าต้องล้างไตหรือไม่ดู BUN-GFR หรือหมอจะดูประกอบกันดูประกอบกันแล้วไม่ได้ดูแค่นั้นด้วยนะครับเราต้องดูว่าเริ่มมีภาวะทุพโภชนาการหรือยังนะครับเพราะโรคไตเนี่ยบางคนจะตายเพราะว่าทุพโภชนาการซึ่งมันจะนำมาด้วยโรคต่างๆเช่นเรามีภูมิต้านทานบกพร่องจากการที่คุณมีภาวะทุพโภชนาการแล้วมันก็จะทำให้ติดเชื้อง่ายเสียชีวิตง่ายเป็นโรคนั้นโรคนี้ง่ายนะครับ นั้นสิ่งที่ผมจะดูนะครับข้อแรกก็คือถ้า BUN มันเกินสูงๆแล้วแบบ50 80 100หนึ่งอย่างงี้คุณน่าจะต้องล้างแล้วแหละถ้าค่าโภชนาการก็คือค่าอัลบูมินโปรตีนชนิดหนึ่งในร่างกายมันเริ่มต่ำลงไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ไหวแล้วคุณต้องรีบล้างแล้วไม่ฉะนั้นเนี่ยจะมีปัญหานะครับคนที่เริ่มมีน้ำท่วมปอดไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่น้ำท่วมปอดครั้งหนึ่งในคนที่เป็นไตวายเรื้อรังอันนี้ก็ล้างไตเหมือนกันคนที่ค่าโพแทสเซียมเกินบ่อยๆโดยที่ คุณพยายามเต็มที่ในการที่ให้มันไม่เกิดแล้วหลีกเลี่ยงอาหารก็แล้วกินยาขับโพแทสเซียมก็แล้วมันยังเหมือนเดิมนะอันนี้ก็ต้องทำเหมือนกันนะครับพวกนี้เป็นเรื่องหลักๆที่เราพิจารณาดูนะครับใช้น้ำมันโซนฮิโนกิไหมครับนี่เลยอยู่ตรงนี้เลยฮิโนกิเราก็เอามาดมเล่นมันหอมดีนะครับ ตรวจความหนาแน่นมวลกระดูกทราบว่ากระดูกบางเล็กน้อยแนะนำให้ทานแคลเซียมแนะนำยี่ห้อแคลเซียมได้ไหมครับอ่ยี่ห้อเนี่ยผมจะไม่แนะนำอะไรทั้งสิ้นนะครับคุณสามารถเลือกอะไรก็ได้นะแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมซิตรตตัวไหนก็ได้เลยนะครับกินได้หมดนะ CIED Cardiovascular Implantable Electronic Device คำนี้ผมไม่เคยใช้เลยดังนั้นเนี่ยจะไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรขนาดนี้บอกมาก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจริงๆคำนี้ไม่เคยใช้เลยตัวเต็มก็ไม่เคยใช้นะฮะน่าจะเป็นศัพท์ที่เดี๋ยวนี้ใช้ในวงการอันใหม่นะครับแต่ผมว่าเดี๋ยวนี้ผมจะเริ่มใช้ตัวย่อบ้างแล้วดีกว่านะแล้วให้พวกคนเป็นคนถามเองว่าผมย่อแล้วมันคืออะไรดีไหมน่าสนุกจังเป็น ALS ระยะ progress มีวิธีรับมือกับความรู้สึกผู้ป่วยอย่างไรบ้าง อืมไม่มีไม่มีเลยนะครับคนพวกเนี้ยเขาจะรู้สึกหมดหวังสิ้นหวังท้อแท้บางคนก็จะโกรธมากนะครับท้อแท้ว่าทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้แล้วก็เอาไปลงกับคนรอบข้างอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้ดั่งใจมาช่วยเขาทำไมช่วยแล้วมันไม่เห็นดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นธรรมดาแบบนั้นอย่างดีเราก็ต้องให้เขาเบี่ยงเบนความสนใจนะครับคือมันจะต้องมีสักวันหนึ่งนี่แหละที่เขาจะต้องรับได้เองว่า เฮ้ยเขาต้องตายแน่นอนไม่มีทางที่เขาจะไม่ตายไม่มีทางที่เขาจะดีขึ้นไม่มีทางที่เขาจะมีความสุขถ้าเกิดเขามามัวจะจมแต่ความทุกข์กับความโกรธมันก็จะทำให้ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตของเขาเนี่ยแย่นะครับ
ยังดีแล้วคงจะต้องพาเขาไปเที่ยวไปเจออะไรข้างนอกบ้างระยะ progress เนี่ยคือยังไงก็เสียชีวิตผมแนะนำเลยคุณทำอะไรก็ทำไปเถอะคุณอยากจะทำอะไรทำเลยไม่ต้องกลัวกินแล้วสำลักช่างมันสำลักก็สำลักเพราะว่าคุณจะอยู่กินได้อีกนานแค่ไหนอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับเราต้องคือเท่าที่เราทำได้แต่ถ้าถามผมก็ไม่มีวิธีพิเศษอะไรที่จะทำใจให้เราสามารถอยู่กับเขาได้โดยที่แบบเราก็รู้สึกดีเหมือนกันนะครับอืม แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเรื่องนี้มันยากมันไม่มีวิธีไหนที่สามารถใช้แล้วก็สำเร็จรูปทำได้ถูกทุกคนนะครับดื่มน้ำเกิน2ลิตรแล้วรู้สึกคอแห้งตลอดเวลาก็ถ้าเกิดว่าคุณมันอาจจะมีปัญหาเรื่องร่างกายคุณต้องการน้ำมากกว่า2ลิตรในวันนั้นก็ได้นะครับเหงื่อออกมากร้อนมากประเทศไทยนะครับหรือบางคนมีอะไรระคายเคืองคออยู่ตลอดเวลามีน้ำมูกไหลลงคอมีกรดไหลย้อนหายใจเอา PM 2.5เข้าไปทุกวันก็เป็นแบบนั้นได้ หรือบางคนมีโรคที่มันไม่สามารถผลิตน้ำลายเช่นโรคโจเกรนก็จะทำให้คุณหิวน้ำตลอดเวลาได้หรือคุณเป็นเบาหวานเป็นเบาหวานเวลาน้ำตาลขึ้นสูงคุณจะปัสสาวะบ่อยแล้วหิวน้ำบ่อยนะครับบางคนก็บอกนี่ก็กินน้ำก็ไม่ได้เยอะปัสสาวะแล้วก็ใสแล้วนี่ทำไมมันยังหิวน้ำอยู่อีกก็มันเป็นเพราะว่าน้ำตาลในร่างกายคุณสูงมากดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่เจออะไรก็ต้องไปตรวจภาวะเบาหวานว่าคุณเป็นหรือเปล่าเนาะหรือบางคนกินเกลือเยอะเกินไปก็หิวน้ำกินผงชูรสเยอะเกินไปก็หิวน้ำทั้งๆที่คุณกินน้ำเยอะมันก็เป็นแบบนั้นธรรมดานะครับ ความเครียดมีผลต่อร่างกายมากหรือเปล่ามากครับมากเลยมากๆเลยด้วยนะครับวัยทองไม่มีอาการมากควรกินฮอร์โมนเสริมไหมครับไม่ได้จำเป็นนะครับแต่ถ้าแนะนำถ้าคุณจะเสริมเนี่ยคุณอยากกินคุณใช้แผ่นๆแปะนะครับมันจะลดผลข้างเคียงได้มากที่สุดเลยนะนี่เพิ่งจะถามเลยเป็นวัยทองกินยาคุมกำเนิดแล้วประจำเดือนกลับมาปกติกินคุมนานๆมีผลเสียไหมมี ยาคุมพวกเนี้ยฮอร์โมนมันจะขนาดสูงกว่าแล้วก็มันจะต้องผ่านตับเวลาที่เรากินเข้าไปมันจะดูดซึมเข้าลำไส้เข้ากระแสเลือดแล้ววิ่งไปที่ตับมันจะทำให้ตับเนี่ยสร้างโปรตีนที่ทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดได้ง่ายขึ้นทำให้คุณมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดริ่มเลือดอุดตันตามบริเวณต่างๆได้แต่ถ้าเกิดคุณใช้เป็นเอสโตรเจนแผ่นแปะเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับดังนั้นถ้าให้ผมแนะนำก็เป็นแบบแผ่นแปะดีที่สุดหรือเป็นเจลดีที่สุดก็ลองไปปรึกษาคุณหมอเขาดูแล้วกันนะครับ ปลูกผมอยู่ได้กี่ปีถึงจะร่วงอีกปลูกผมเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณปลูกเสร็จแล้วจะต้องใช้ยาต่อเนื่องนะครับทั้งยากินแล้วก็ยาทาคุณต้องใช้ต่อเนื่องเมื่อไหร่ที่คุณหยุดกินมันก็ร่วงใหม่นั่นแหละครับนะบางคนปลูกมาอยู่ได้6เดือนร่วงแล้วอะไรวะทำไมก็เพราะว่าความเชื่อที่ไม่เข้าใจอย่างหนึ่งก็คือกะว่าเฮ้ยปลูกผมเนี่ยจบไม่ต้องทำอะไรอีกเลยไม่มันก็ร่วงอีกนั่นแหละถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้ยานะครับดังนั้นพวกนี้ต้องใช้ยา สมาธิสั้นในผู้ใหญ่ปกติทางการแพทย์มีข้อบ่งชี้อะไรบ้าง อันเนี้ยต้องไปถามจิตแพทย์แล้วครับนะต้องไปถามจิตแพทย์เลยนะผมก็ไม่สามารถตอบได้นะครับคุณหมอแมวน้ำเนี่ยที่ทำเพจหมอแมวน้ำเล่าเรื่องคุณลองติดต่อไปแล้วกันเพราะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคสมาธิสั้นเลยเขาเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นแล้วเขาก็ตรวจผู้ใหญ่ด้วยดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าลองปรึกษาเขาดูแล้วกันนะครับผมทานเวย์หรือเปล่าทานครับ แม่อายุ76ไม่ได้ป่วยอะไรเลยแต่ทานข้าวไม่ค่อยได้แต่ละมื้อทานได้4-5คำข้อแรกเลยนะคุณต้องพาไปตรวจก่อนให้แน่ใจว่าไม่ได้ป่วยอะไรเลยนะครับเพราะว่าบางคนมันป่วยอะไรสักอย่างเช่นคุณมีปัญหาเรื่องมะเร็งสักอย่างในร่างกายนะครับก็กินได้แค่นั้นคุณมีโรคไตที่มันเป็นระยะหลังๆก็จะทำให้กินข้าวไม่ได้คุณมีปัญหาเรื่องสมองเสื่อมก็กินข้าวไม่ได้คุณมีโรคไทรอยด์บางอย่างก็กินข้าวไม่ได้เหมือนกัน คุณมีโรคเจ็บป่วยเรื้อรังอะไรซ่อนอยู่ในร่างกายก็กินข้าวไม่ได้ ดังนั้นข้อแรกก็คือคุณต้องพาไปตรวจให้แน่ใจ100%เปอร์เซ็นต์เต็มว่ามันไม่มีโรคอะไรเลยที่ทำให้เป็นแบบนั้นนะครับถ้าตรวจทุกอย่างแล้วมันไม่เจออะไรสักอย่างเลยแล้วคุณถามหมอแล้วหมอก็ตอบอะไรไม่ได้เนี่ยเหลือภาวะเดียวครับนี่คือภาวะสุดท้ายของชีวิต ช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ยคนเราจะไม่อยากอาหารไม่อยากกินไม่อยากทำอะไรไม่อยากกินน้ำไม่อยากกินอาหารไม่อยากมีกิจกรรมใดๆทั้งสิ้นสิ่งที่ทำแล้วมันดูมีความสุขก็ไม่อยากทำแล้วนั่นคือช่วงสุดท้ายของชีวิตจริงๆนะครับแล้วมันจะมีช่วงวูบหนึ่งก่อนจะเสียชีวิตคือคนไข้จะดีขึ้นมาเราเรียกว่า terminal lucidity นะครับจากคนที่แบบนอนติดเตียงไม่รู้เรื่องไม่กินอะไรวันนั้นจะตื่นขึ้นมาแล้วดูเหมือนพูดจารู้เรื่องจะกิน
จะคุยดูมีความสุขสั่งเสียอะไรทุกอย่างได้แล้ววันต่อไปก็จะไปเลยนะฮะจะมีแบบนี้นะฮะก็ลองสังเกตดูแล้วกันถ้าพาไปตรวจแล้วไม่เจออะไรเนี่ยอาจจะต้องคิดถึงภาวะนี้ไว้ด้วยนะฮะคนไข้ที่ต่อเครื่อง ECMO อยู่ได้นานที่สุดกี่ปีถ้าคนไข้ไม่มีเงินจ่ายทำยังไง อยู่ได้นานที่สุดกี่ปีก็อยู่มันแล้วแต่ว่าจะเกิดปัญหาขึ้นมาเมื่อไหร่อะครับบางทีถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาก็ตายเดี๋ยวนั้นเลยก็มีนะครับแต่ถ้ามันไม่เกิดปัญหาอะไรเลยก็อยู่ไปได้เรื่อยๆเป็นปี2ปีก็สามารถอยู่ได้เคสที่ผมเคยเจอเนี่ยก็อยู่บน ECMO ปีครึ่งอะครับกว่าจะได้มีการปลูกถ่ายปอดนะครับก็อยู่ได้เหมือนกันแต่หลายๆเคสที่อยู่บน ECMO เนี่ย3เดือน4เดือนมันอย่างมากอะอยู่มาเดือนหนึ่งก็เริ่มมีปัญหาแล้วเครื่องตันบ้าง มีติดเชื้อบ้างนะฮะมีเลือดออกมีตรงโน้นตรงนี้เยอะแยะไปหมดไอ้ของพวกนี้แหละที่ทำให้เขาเสียชีวิตก่อนไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเครื่องเลยนะครับถ้าคนไข้ไม่มีเงินจ่ายถ้าอยู่เอกชนก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็คงจะต้องปิดเครื่องและให้เสียชีวิตไปนะครับแต่ถ้าอยู่รัฐบาลก็หวังว่าจะเป็นรัฐบาลที่มีการโดนส่งตัวไปซึ่งอันนั้นก็อยู่ได้เรื่อยๆแต่ ECMO ไม่ใช่ทางออกสุดท้ายดังนั้นเนี่ยถ้ามัน on ECMO ไปเรื่อยๆเนี่ยหมอก็ต้องคุยแล้วว่า มันมีโอกาสจะรอดไหม ECMO เนี่ยคือมันเรียกว่า bridge นะครับหรือสะพานไปไหนสะพาน bridge to recovery คือหมายความว่าเราใส่เครื่อง ECMO ไว้รอร่างกายฟื้นตัวแล้วหายเป็นปกตินะครับอันที่สองคือ destination therapy คือ bridge to destination something คือสะพานเพื่อไปสู่การรักษาอีกอย่างหนึ่งเช่นคุณได้รับการปลูกถ่ายปอดคุณได้รับการปลูกถ่ายหัวใจอย่างนี้เป็นต้นนี่คือ destination therapy ถ้าคุณหมอเขาประเมินแล้วว่าคุณไม่สามารถปลูกถ่ายปอดไม่สามารถปลูกถ่ายหัวใจได้ทางนี้ก็ไม่มีละเหลือแค่ทางสุดท้ายคือ bridge to recovery คือต้องดีขึ้นแต่ถ้าหมอเขาประเมินมาเรื่อยๆน่ะไม่เห็นมันดีขึ้นเลยผ่านไปเดือน2เดือนแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นเลยมีแต่จะแย่ลงหรือทรงๆทรงๆเท่าเดิมเหมือนเดิมตลอดเวลาเลยผ่านมา3เดือนทรงๆเหมือนเดิมไอ้อย่างเงี้ยหมอเขาจะคุยแล้วบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องปิดเครื่อง ECMO แล้วล่ะปล่อยให้คุณอยู่ไม่ได้แล้ว มีข้อมีข้ออยู่ประการเดียวเลยนะครับที่จะทำให้คุณอยู่ต่อได้คือคุณต้องใช้เงินอย่างเดียวเลยตรงๆถ้าคุณมีเงินมีอำนาจเยอะๆเนี่ยคุณจะอยู่ on ECMO ไปตลอดชาติเลยก็ได้นะครับอยู่ไปเลย10-20ปีตราบใดที่เครื่องมันไม่เสียไม่มีปัญหาแทรกซ้อนคุณก็จะไม่ตายแล้วคุณก็อยู่ไปได้เรื่อยๆอันนี้พูดตรงๆนะครับคุณชัยวัฒน์วันจันทร์สอบแล้วขอกำลังใจก็ยังไงขอให้เราอ่านอะไรก็ไปออกข้อสอบเนาะ เวลาเราจะทำข้อสอบตรงไหนที่เราไม่รู้ก็ขอให้เรามั่วถูกนะครับตรงไหนที่เราอ่านมาก็ขอให้เราจำได้แม่นๆแล้วก็เห็นปุ๊บทำได้ถ้ามันเป็นข้อสอบที่ใช้คำนวณก็ขอให้ตอนนั้นเรามีสมาธิคิดวิธีที่มันทำให้มันออกมาได้อย่างดีได้เต็มที่แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับการสอบผมรู้ว่ามันโหดแต่ว่าเราต้องลุยมันเลยนะฮะ ไปมา5เดือนแล้วไปหาหมอที่ไหนก็ไม่หายไปหาอาจารย์แพทย์ที่โรงเรียนแพทย์ครับถ้าคุณหาหมออะไรไม่หายคุณต้องไประดับโรงเรียนแพทย์จุฬารามาศิริราชพระมงกุฎพวกนี้นะครับไปหาอาจารย์แพทย์ถ้าคุณหาไม่ได้เพราะว่ากลัวรอนานคุณต้องไปหาเขาที่เอกชนไม่ใช่คลินิกไม่ใช่คลินิกนะที่โรงพยาบาลเอกชนบำรุงราษฎร์พวกนี้พระราม9โรงพยาบาลกรุงเทพสมิติเวชอย่างเงี้ยคุณไปหาเลยนะครับ อันนี้ผมชี้ทางพวกนี้ให้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณไม่หาย เพราะว่าถ้าเกิดคนที่แบบว่าแป๊บเดียวหายเนี่ยมันก็จะแบบอุ๊ยไม่เอาไปรัฐบาลรอนานกว่าจะรออาจารย์นู่นมาตั้งแต่ตี5ได้ตรวจ5โมงเย็นหรือเอกชนโอ้โฮไม่เอาแพงว่ะไม่ไหวว่ะแต่นี่เพราะคุณไม่หายไงครับผมถึงแนะนำนะมันต้องไปเจอระดับเทพอะถึงจะชัวร์ว่าคุณเป็นไม่เป็นหายไม่หายนะครับอืม ผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออกให้ทาน Tamoxifen วันละครึ่งเม็ดเพื่อป้องกันการตรวจชิ้นเนื้อแล้วไม่มีอะไรน่ากังวลก็ดีนะครับถ้าไม่เจออะไรนะครับทำใจเรื่องน้องหมาเสียน้องไปเมื่อวานหมดแรงเศร้ามากก็ผมเป็นกำลังใจให้นะครับอันเนี้ยผมก็เคยทำคลิปไปแล้วว่าเวลาที่สัตว์เลี้ยงของเราเสียเนี่ยเราจะทำใจได้ยังไงนะครับตอนช่วงนั้นเนี่ยก็มีคลิปเรื่องน้องข้าวสารที่เขาเสียนะครับแล้วก็มีผมทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่น้องหมาที่เขาเป็นสัญลักษณ์ของ Dogcoin เสียนะครับผมก็ทำคลิปเรื่องนั้นไปนะแต่ที่แน่ๆคือเราปล่อยให้เราเศร้าได้นะครับให้เรามีการบันทึกความทรงจำที่ดีๆกับน้องหมาของเราไว้คุณอาจจะมีรูป
แล้วก็เขียนบรรยายอะไรไว้ต่างๆนานาจัดพิธีต่างๆให้เหมาะสมสำหรับที่เราจะส่งเขาไปเหมือนเป็น sense of closure ว่าเราจบเอพิโซดนี้จบ chapter นี้กับเขาแล้วนะครับเราต้องไป chapter ถัดไปเอพิโซดถัดไปแล้วเช่นเป็นการทำบุญการฝังการทำพิธีอะไรก็แล้วแต่ที่มันเหมาะสมกับศาสนาที่เราทำอยู่นะครับเหมือนจัดงานศพให้เขาเลยตรงๆนะครับอาจจะมีอนุสาวรีย์เล็กๆให้กับเขานะครับอนุสาวรีย์นี่ไม่ใช่แบบคุณปั้นรูปหมาแล้วมาตั้งไว้อย่างนั้นนะอันนั้นไม่ใช่นะคุณอาจจะมีตัวแทนตัวแทนเช่นอะไรบ้างคุณอาจจะมีหินก้อนหนึ่งเนี่ยเป็นตัวแทนของเขาเราเจอหินตัวนี้ทีไรแล้วเรารู้สึกว่าเราจะนึกถึงความทรงจำที่ดีๆเกี่ยวข้องกับเขานะเช่นเราอาจจะมีตุ๊กตาหมาตัวหนึ่งหรือเป็นหินรูปหมาหรือต้นไม้อะไรที่เราปลูกก็ได้นะครับให้เราไปที่หินที่ต้นไม้ที่อะไรที่เราคิดเนี่ยเรามองเขาดีๆแล้วเรานึกถึงวันเวลาดีๆที่เราได้อยู่กับหมาตัวนั้นนี่นะครับเราเคยเล่นด้วยกันได้ยังไงเขามาหาเราตั้งแต่เมื่อไหร่เราได้เขามายังไงนะครับเขาชื่ออะไรอย่างงี้นะครับเขาเล่นยังไงบ้างนะครับแล้วต่อไปคือการส่งต่อไป chapter ต่อไปคือคุณอาจจะไป adopt หมามาเลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะครับไปเอาหมาที่เขามีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้มาเลี้ยงอย่างเงี้ยนะอาจจะมีประโยชน์เป็นการต่อชีวิตจากชีวิตหนึ่งไปสู่อีกชีวิตหนึ่งนะครับก็ได้นะฮะลองไปฟังในคลิปนั้นดูผมพูดรายละเอียดไว้มากกว่าตอนนี้อีกนะฮะไม่ให้มีการหูอื้อเกิดจากอะไรตอบไม่ได้ครับต้องพาไปตรวจดูนะหูอื้อมันอาจจะเป็นขี้หูอุดตันอยู่ในนั้นก็ได้มีแมลงเข้าหูเส้นประสาทหูมันเสียอะไรก็ได้นะครับต้องไปดูนะครับเนื้องอกขั้วไตประมาณ4เซนหมอให้ไบออปซีมีโอกาสเป็นมะเร็งไหมครับมีครับ คลิปเรื่องเกลือทองมันคือไซยาไนด์ไม่ใช่เหรอที่เขาใช้ไปเนี่ยนะฮะชามะละกอช่วยลดไขมันได้จริงเหรอครับไม่จริงหรอกครับนะกินเซอร์ทาลินปีครึ่งแล้วให้หยุดยาพอหยุดยาอาการก็กลับมาเกี่ยวข้องกันไหมครับน่าจะเกี่ยวข้องกันครับวัคซีนป้องกันงูสวัสด์ชิงกริกส์ให้ฉีด2เข็มแต่ทำไมหมอที่ไทยบอกให้ฉีดเข็มเดียวก็พอครับถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าหมอที่ไทยคนนั้นเข้าใจผิดครับมันต้องฉีด2เข็มนะฮะ At Your Health อันนี้ไม่เคยดูนะครับ ไม่เคยดูแล้วก็ไม่มีความเห็นใดๆทั้งสิ้นถ้าผมยังไม่เคยดูไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกันนะฮะแปลงเพศจากชายเป็นหญิงมาได้ปีกว่ารู้สึกไม่มีแรงเหนื่อยง่ายจากอารมณ์แปรปรวนทำอย่างไรดีพวกนี้มันต้องขึ้นอยู่กับการใช้ฮอร์โมนก่อนเลยนะครับว่าฮอร์โมนที่คุณใช้อยู่นั้นมันเป็นยังไงการใช้ฮอร์โมนในเพศหลากหลายผมสอนไปแล้วว่าจะต้องทำยังไงนะครับมีทั้งชายเป็นหญิงและหญิงเป็นชายทั้งคู่เลยลองย้อนกลับไปฟังคลิปนั้นดูนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่สักแต่ว่าใช้แต่คุณต้องไปตรวจด้วยว่ามันได้ผลอย่างที่คุณต้องการหรือเปล่าการใช้ฮอร์โมนเพศหญิงที่สูงเกินไปเนี่ยบางคนจะมีอารมณ์สวิงนะครับจะมีอารมณ์สวิงพวกนั้นเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงที่ฮอร์โมนมันตกนี่ อันนี้คือปัญหาของคนที่ใช้ฮอร์โมนขนาดสูงนะครับดังนั้นเราต้องลองไปดูตรงนั้นนิดนึงว่าเราใช้แล้วมันเหมาะสมหรือยังลองฟังคลิปนั้นดูผมบอกรายละเอียดไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ฮอร์โมนก็เหมาะสมแล้วมันยังเป็นเนี่ยอันเนี้ยคุณต้องไปคิดเรื่องที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเพศสภาพแล้วเพราะว่าบางทีมันก็เป็นโรคจริงๆเช่นโรคซึมเศร้าเป็นต้นโรคซึมเศร้าโรคพวกเนี้ยมันจะทำให้คุณมีอารมณ์ที่มันผิดปกติได้แปรปรวนได้นะครับ ตรงนี้นี่อาจจะต้องใช้ยาในกลุ่มที่ทำให้เรามีสารเคมีในสมองที่สมดุลมากขึ้นซึ่งต้องไปปรึกษาแพทย์ดูนะครับว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่าปวดเรื้อรังไม่หายอันนี้ก็ต้องไปหาหมอกายภาพสิครับนะมาบอกผมในนี้ก็ไม่รู้จะช่วยอะไรเหมือนกันนะครับขอบคุณคุณ Yes Journey นะครับที่สนับสนุนมานะฮะเป็นพิษท้องร่วงวันนี้เป็นวันที่2มีอาการไข้ขึ้นควรพบแพทย์หรือดูอาการอีกสักพักหนึ่งควรจะไปพบแพทย์ครับ ไอแบบมีเสมหะคออักเสบกินยาลาเสมหะจะหายเร็วขึ้นหรือเปล่าไม่หายเร็วขึ้นครับหาหมอแล้วเป็นไวรัสไม่มีอาการอื่นไม่มีอะไรที่ทำให้หายเร็วครับต้องนอนพักบ่อยๆเท่านั้นเองนะฮะที่เหลือคือรอมันหายเองยาไม่มีส่วนช่วยใดๆทั้งสิ้นนะฮะอายุ75เอ็กซเรย์หมอบอกว่าข้อเข่าเสื่อมนอกจากบริหารกล้ามเนื้อเหนือเข่าจะมีวิตามินหรืออาหารเสริมอะไรที่ช่วยได้ครับไม่มีครับอย่างดีคุณก็ต้องลองทานพวกกลูโคซามีนพวกเมื่อกี้ดูนะครับ ฝีดาดลิงควรไปฉีดไหมครับก็ไปฉีดสิครับนะถ้าคุณมีความเสี่ยงคุณมีความเสี่ยงหรือเปล่าล่ะครับ
ถ้าไม่รู้ว่าอะไรคือความเสี่ยงให้ไปฟังคลิปที่ผมพูดเรื่องฝีดาษลิงนะครับผมบอกไว้ในนั้นอยู่แล้วว่าใครที่เสี่ยงนะครับเคยทำงานกับคนที่ Cherry Picking Data ไหมครับไม่เคยทำงานกับคนพวกนั้นครับผมรับมือยังไงผมก็จะเอา Data ตัวอื่นที่มันไม่ได้ Cherry Picking มาให้เขาดูแล้วถามเขาว่าคุณคิดยังไงกับ Data ชุดนี้นะฮะถ้าเกิดเขามีข้อค้านอะไรที่เป็นข้อค้านเขามีอะไรที่ทำให้เขาคิดว่ามันค้านได้นะครับ ใช้เครื่องอโรมามีผลต่อปอดในระยะยาวไหม ถ้ามันไม่ได้อยู่ในห้องปิดก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับนะเจ็บซ่าๆเหมือนแป๊บๆอารมณ์ร้าวลงขาเปล่าครับ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันต้องถามคนที่เขาเจ็บเนาะเราไม่รู้ว่าเขารู้สึกแบบนั้นหรือเปล่าหรืออย่างอื่นนะฮะเส้นเลือดดำที่ขาอักเสบรักษาหายไหมครับหายครับแต่อาการจะดีขึ้นแค่ไหนนั้นตอบไม่ได้ต้องไปสอบถามคุณหมอที่เขารักษาดูเนาะ ยังมีคนดู ICDS ใน TikTok อยู่เลยบางคนบอกกินมาหลายปียังไม่เป็นอะไรเลยถามว่าซื้อได้ที่ไหนเราต้องช่วยกันด่านะครับคนกิน CDS หรือคนอวย CDS เนี่ยก็เป็นคนที่หนักแผ่นดินนะครับเขาเป็นคนที่สร้างแต่เรื่องสมองเนี่ยไม่รู้มีหรือเปล่านะอาจจะเป็นคนที่ไม่ดีอะเราต้องช่วยกันกำจัดคนเหล่านี้คุณต้องแจ้งอยมันมี TikTok ของอยแจ้งไปเลยนะฮะ HPV ฉีด2เข็มเข็มที่3ไม่ได้ฉีดการป้องกันลดลงเยอะไหมครับเยอะมากเลยครับแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยมันต้อง3เข็มนะฮะ ขอบคุณกุหลาบที่ส่งมาด้วยนะครับทานยาปรับฮอร์โมน Livial ไม่รู้จักครับต้องพูดชื่อเต็มมานะครับปีกว่าดีขึ้นค่อยๆหยุดไม่ทราบว่าจะเป็นอะไรไหมถ้าไม่มีอาการก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ Livial ผมไม่รู้ว่ามันคือยาอะไรนะครับคุณต้องบอกชื่อจริงของมันมานะทานข้าวเหนียวก่อนนอนอ้าเมืออ่อนแรงชั่วคราวจะรุนแรงกว่านี้อีกไหมครับรุนแรงกว่านี้ได้ครับมันจะมีบางคนที่กินคาร์โบไฮเดรตขนาดสูงแล้วก็จะมีอาการอ่อนแรงนะครับ แต่ว่าอันนั้นเราเจอในคนที่เป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่คนที่เป็นผู้ชายคนนี้พวกนี้จะมักจะมีโรคไทรอยด์เป็นพิษแต่ไม่แสดงอาการก็คือกินคาร์โบไฮเดรตสูงแล้วอ่อนแรงไปเลยอย่างนี้ก็มีเหมือนกันดังนั้นลองไปตรวจไทรอยด์ดูนะครับถ้าเผลอกินนมกินยาฆ่าเชื้อได้หรือเปล่าก็รอให้กินนมมันครบเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยกินยาฆ่าเชื้อก็ได้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็กินได้นะครับข้อเท้าพลิกเอ็นตกร่องปั่นจักรยานเดี๋ยวก็หายแต่ปัจจุบันผ่านไปหลายเดือนไม่หายมีวิธีรักษาอื่นไหมครับมีครับต้องทำการเสริมกำลังกล้ามเนื้อตรงบริเวณรอบๆแถวนั้นนะครับลองไปปรึกษานักกายภาพให้เขาสอนดูว่าทำยังไงนะฮะโรซี่ออกนอกห้องเหรอไม่นี่โรซี่เอามานั่งเล่นด้วยแป๊บหนึ่งแล้วค่อยให้ไปเนาะดีไหมโรซี่ good girl อืม มีวิธีป้องกันไม่ให้ฝันร้ายไหมครับมีครับเคยทำคลิปไปแล้วด้วยพวกคนที่ฝันร้ายฝันเยอะทำยังไงนะฮะลองไปฟังคลิปนั้นดูนะแต่ส่วนหนึ่งก็คือความคิดของคุณนะต้องจัดการกับความคิดเมื่อวานผมทำไลฟ์เนี่ยสอนไว้แล้วว่าวิธีทำให้เรานอนหลับโดยที่ไม่ได้คิดอะไรอย่างอื่นเนี่ยข้อแรกก็คือคุณจะต้องเขียนทุกอย่างลงมาระบายทุกอย่างลงมาในกระดาษก่อนแล้วสัก10 ถึง 15นาทีเนี่ยทำสมาธิก่อนนอนทำการหายใจแบบ อาจจะ4-7-8 4-8-8หรือ50-10แบบผมก็ได้หายใจเข้านับ1-4กั้นไว้7วินาทีแล้วก็หายใจออก8วินาทีนะครับดังนี้อาจจะ4-8-8หรือ4หรือ50-10หรือแบบไหนก็แล้วแต่ที่คุณทำแล้วมันสะดวกก็ลองทำดูนะครับอาจจะช่วยคุณได้นะที่เหลือไปฟังในคลิปดูนะครับว่าผมสอนไว้ว่าอะไรบ้างนะครับขอบคุณคุณโฮชินะครับที่สนับสนุนมานะฮะ จบชีวการแพทย์ปอตรีหาทุนเรียนโทอเมริกามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนเรียนจบมหิดลอือันนี้ผมก็ไม่ทราบเรื่องสายนี้เลยอะครับอันนั้นอาจจะต้องปรึกษารุ่นพี่ที่เขาเคยทำมาว่าเขาทำมาได้ยังไงนะครับเอ่อแต่แน่นอนว่าทุนมันก็แปลว่ามันจะต้องแข่งกับคนอื่นด้วยสิเนาะถ้าเราโปรไฟล์ดีมีพื้นฐานที่ดีก็น่าจะได้นะครับโอกาสมันก็มีอยู่แล้วแหละนะโรซี่ทำอะไรดีลูกคิส
นี่บนอะไรลูกอายุ50ทานเนื้อสัตว์น้อยถ้าจะเสริมโปรตีนผงจะได้ไหมได้ครับคุณเลือกแบบไหนแล้วแต่ครับจะเป็นโปรตีนจากพืชโปรตีนจากสัตว์โปรตีนเวย์ได้หมดทุกอย่างนะครับชอบดูหนังแนวไหนแนวที่สนุกครับผมทำอะไรเวลาว่างไม่ทำอะไรครับเพราะถ้าทำมันก็ไม่ใช่เวลาว่างสิครับสะอึกง่ายเวลากินของเผ็ดแสบๆจะสะอึกเผ็ดปกติจะไม่เป็นเบงูแล้วบางทีก็เก่งมากทำให้สะอึกได้เกิดจากอะไรครับเกิดจากแรงดันที่มันไปกระตุ้นพวกกระบังลมของเราแล้วก็พวกกรดไหลย้อนนั้นสามารถเป็นไปได้ครับเห็นข่าวนักวิ่ง30หัวใจวายทิ่มเกษตรไม่ได้ดูครับแต่มันก็มีข่าวอย่างนี้เยอะแยะไปหมดแล้วผมก็เคยวิเคราะห์มีนักวิ่งคนหนึ่งที่วิ่งอยู่ๆก็ไปเลยสาเหตุเดียวกันนั่นแหละครับไม่มีอะไรต่างไปจากนั้นคุณย้อนไปฟังคลิปเก่าก็ได้แล้วพวกนี้ประหลาดอย่างหนึ่งตรงที่ว่าผมเคยสอนไปแล้วเคยวิเคราะห์ไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดคนที่ดูไปแล้วเนี่ยแล้วคิดเนี่ยน่าจะรู้ว่าไอ้เนี่ยเป็นอะไรแต่ถ้าเกิดว่าแบบสักแต่ว่าดูผ่านๆไปมันจะไม่รู้เลยว่าคนนี้เป็นอะไรแล้ววิเคราะห์ยังไงไม่รู้เหมือนกันนี่ไปข้างนอกไปตัวนี้มาแทนเนี่ยเอามาแกะไว้ตรงนี้ทำเอ็กโคครั้งแรกพบว่าหัวใจเต้นผิดปกติครั้งที่2จากเกล็ดเลือดที่สมองห่างกัน2ปีไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไรนะครับคือถ้าอยากสรุปผลการรักษาเนี่ยคุณควรจะต้องไปสอบถามคุณหมอของคุณสินะหลายครั้งแล้วที่มีคนถามอะไรมาเนี่ยผมแนะนำว่าคุณควรจะต้องถามคุณหมอที่ดูแลคุณมันจะถูกต้องที่สุดนะเพราะผมไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับคุณเลยนะครับเอออันนี้อะไรเนี่ย พี่ทิพย์ส่งมาบอกว่าอะไรนะเอนไซม์เรื่อง AMPK เอ่อสรุปเรื่องของ AMPK เกี่ยวข้องกับเรื่องของการชะลอวัยอะไรพวกนี้หรือเปล่าคร่าวๆคือถ้าเกิดว่า AMPK เนี่ยมันมีการทดลองในพวกสัตว์เซลล์เดียวนะฮะสัตว์เซลล์เดียวสัตว์ที่แบบเล็กๆเนี่ยเขาดูว่าถ้าเกิดมันมีการกระตุ้นตัวเอนไซม์ตัวนี้ได้เนี่ยมันจะสามารถทำให้อายุของสัตว์ชนิดนั้นเนี่ยยาวขึ้นได้ดังนั้นจึงมีความพยายามในการที่จะหาอะไรมากระตุ้นมันนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเมทฟอร์มินที่เราพูดกันนี่แหละนะครับพูดกัน แล้วมันก็จะสามารถกระตุ้น AMPK ได้อีกวิธีหนึ่งก็คือการทำ caloric restriction คือการไม่กินนะฮะซึ่งก็เป็นที่มาของการทำ IF แล้วก็การไม่กินเป็นการไปกระตุ้น autophagy พวกนี้มันก็มีความเกี่ยวข้องกันนะครับอย่างไรก็ตามข้อเสียก็อย่างที่ผมเคยเล่าไว้แล้วถ้า IF มากจนเกินไปจะเกิดอะไรขึ้นนะเอ่อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือ AMPK เนี่ยมันจะสามารถทำให้เกิดไมโตคอนเดรีย homeostasis หรือ hormesis ได้นะครับพวกนี้มันก็คือพูดง่ายๆว่าทำให้ไมโตคอนเดรียเราทำงานได้ดีขึ้นนั่นแหละนะคือมันมีความเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะฮะอืมตัว AMPK พวกนี้ถ้ามันทำงานเยอะมันก็จะลดการสร้างของโปรตีนซึ่งมันแปลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเดี๋ยวเนี้ยเรารู้ว่าถ้าเราได้โปรตีนเยอะปุ๊บเนี่ยอายุจะยาวขึ้นแต่ว่า AMPK เป็นลดการสร้างโปรตีนซึ่งส่วนหนึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับอายุที่ยาวขึ้นเรายังไม่แน่ใจว่ามันทำไมเป็นอย่างนั้นได้นะครับอืมงั้น AMPK เนี่ยจริงๆมันมีความเกี่ยวข้องกับการใช้พลังงานแล้วก็อาหารนะครับอืม คือ AMPK มันย่อมาจาก AMP นะครับ AMP เนี่ยก็คือเป็น Adenosine Monophosphate นะครับซึ่งเป็นโมเลกุลที่เกี่ยวข้องกับพลังงานตัวสารให้พลังงานในร่างกายเนี่ยจะชื่อ Adenosine Triphosphate นะครับมี Adenosine อยู่ตรงกลางแล้วมี Phosphate อยู่3ตัวนะครับการย่อยพันธะ Phosphate แต่ละอันเนี่ยจะให้พลังงานออกมานะครับถ้าย่อยไป2อันแล้วมันเหลืออยู่แค่อันเดียวมันก็จะเรียกว่า Adenosine Monophosphate Mono แปลว่า1ไดแปลว่า2ไตรแปลว่า3เนี่ยอะดีโนซีนโมโนฟอสเฟตก็คือเป็นโมเลกุลที่เหลือจากการใช้พลังงานแล้วเป็นตัวเดียว
มันจะแสดงถึงภาวะที่ร่างกายเนี่ยขาดพลังงานเนื่องจากว่าเราใช้มันไปแล้วมันก็เหลือไอ้ตัวเนี้ยนะครับ AMPK มันย่อมาจาก AMP Activated Protein Kinase คือมันมีการไปกระตุ้นโปรตีนตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะก็มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารนะทั้งหมดเลยนะส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะใครพูดถึงเรื่อง AMPK ก็จะพูดถึงเรื่องของอาหาร Calorie Restriction ต่างๆนะครับอืมแต่มันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เอามาพูดกันได้เท่านั้นแหละแต่เอาจริงๆคือมันบอกเราว่าเฮ้ยอย่ากินมากจนเกินไปกินมากจนเกินไปเนี่ยมันตายเร็วนะแต่กินน้อยเกินไปนี่ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะมันก็ตายเร็วเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะหาคนที่ทำ IF แล้วได้ AMPK แบบสุดโต่งคุณลองไปศึกษานี่สิคนในเอธิโอเปียที่มันไม่มีอะไรจะกินกันอะนั่นน่ะ IF ของจริงเนี่ย IF แบบ water fasting แบบข้ามวันข้ามอาทิตย์เลยด้วยซ้ำไปแล้วมันเป็นยังไงล่ะเป็นแบบนั้นก็ไม่น่าจะดีถูกไหมครับอืมงั้นอีกอย่างหนึ่งของคุณเฉลิมศรีอันนี้คุณต้องถามคุณหมอคุณเองนะครับเพราะว่าที่คุณพิมพ์มาเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยว่ามันแปลว่าอะไรนะครับจากเท็กซัสก็สวัสดีนะครับ คนที่ได้เหรียญทองแดงกับเหรียญเงินคนไหนจะมีความสุขมากกว่ากันผมว่าต้องไปถามเขาดีกว่าเนาะต้องถามคนที่เคยได้ทั้ง2เหรียญมาเลยว่าในขณะที่คุณได้เหรียญทองแดงกับในขณะที่คุณได้เหรียญเงินความรู้สึกต่างกันไหมนี่เป็นคนเดียวที่จะตอบคุณได้เลยถ้าถามคนอื่นมันก็แค่คิดแทนเขาอาจจะตอบไม่ถูกก็ได้เนาะปวดขมับตามชีพจรระหว่างมีเพศสัมพันธ์มันก็จะมีเหมือนกันที่เป็นแบบนี้นะครับ พวกนี้ก็มียาเหมือนกันลองไปปรึกษาคุณหมอเขาดูยาพวกนี้ไม่สามารถหาได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับต้องไปถามเขาดูนะครับอืม water fasting ดีต่อสุขภาพจริงหรือเปล่าไม่จริงเสมอไปผมเคยทำคลิปเรื่อง water fasting ไปแล้วให้ไปดูคลิปนั้นดูนะครับผมเล่าไว้แล้วว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงนะครับมะเร็งต่อมลูกหมากระยะแพร่กระจายตัดลูกอัณฑะ2ลูกช่วยได้ไหมครับช่วยชะลอแต่ไม่ช่วยทำให้มันหายนะครับ IF เหมาะกับการสร้างกำลังออกกำลังกายแบบสร้างกล้ามเนื้อไหมครับไม่เลยไม่เลย IF ไม่เหมาะกับการสร้างกล้ามเนื้อนะครับมันตรงกันข้ามด้วยซ้ำไปมันทำให้กล้ามเนื้อคุณหายไปนะครับทำให้กล้ามเนื้อคุณหายไปน้ำไฮโดรเจนดีไหมครับไม่ดีครับมันก็เหมือนน้ำธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากไปกว่าน้ำธรรมดานะครับช่วงนี้ไม่อยากอ่านหนังสือสอบมากๆผมก็ไม่อยากอ่านเหมือนกันนะครับช่วยพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับฮัลโหลอะไร ช่วยพูดอะไรพูดไปแล้วอะไรทำไมไม่อยากอ่านหนังสือสอบมากมันน่าเบื่อไงครับหนังสือเนี่ยมันน่าเบื่ออ่านแล้วก็จำไม่ได้อ่านแล้วก็เซ็งอ่านแล้วก็วนไปวนมาจะตัดวงจรนี้ได้ยังไงผมว่าคุณต้องเริ่มจากการข้อแรกเลยนะไปทำอะไรให้สบายใจก่อนวันหนึ่งอะนะเพราะไม่รู้ว่าคุณมีเวลาอ่านหนังสือสอบมากขนาดไหนถ้าเหมือนคนเมื่อกี้วันจันทร์สอบแล้วแต่ตอนนี้ไม่อยากอ่านหนังสือสอบ ถ้าไม่อยากอ่านหนังสือสอบแล้วต้องสอบวันจันทร์เนี่ยมันมีเวลาไม่มากแต่ถามว่าเวลาไม่มากนี่อาจจะทำอะไรได้มากแค่ไหนอันนี้ก็ตอบยากเนาะขึ้นอยู่กับคุณมีทุนเดิมอยู่มากแค่ไหนนะครับถ้าสมมุติในกรณีที่เรามีเวลาไม่มากเนี่ยผมแนะนำว่าเนี่ยตอนเนี้ยคุณไปออกกำลังกายเลยทำอะไรก็ได้ให้มันเหนื่อยๆเสียนะครับถ้าไม่อยากออกไปวิ่งข้างนอกคุณก็เต้นแอโรบิกอยู่ในห้องนะครับเต้นสัก10-20นาทีพอเต้นเสร็จไปหาอาหารมากินอาบน้ำเย็นๆเลย แล้วมานั่งทำอะไรนั่งสร้างสมาธิด้วยวิธีอะไรสักอย่างหนึ่งจะใช้วิธีหายใจแบบ4-7-8-4-8-8เหมือนเมื่อกี้ที่ผมบอกไปก็ได้นะครับเหมือนในตอนที่เขาใช้ในการทำให้นอนหลับนะฮะหรือคุณจะสร้างสมาธิโดยการใช้ประสาทสัมผัสต่างๆเช่นมองไปที่หน้าต่างดูต้นไม้ต้นไม้ลักษณะเป็นยังไงสีแบบยังไงนะฮะมีใบร่วงกี่ใบก้านมันเป็นแบบไหนถ้าให้เราวาดรูปแบบนั้นออกมามันจะวาดได้ยังไงใช้ความรู้สึกการเห็นเนี่ย อุณหภูมิตอนนี้เป็นยังไงพื้นที่เราสัมผัสตรงก้นที่เรานั่งอยู่มันเป็นแบบไหนนะเสียงมันเป็นยังไงอยู่ในห้องแล้วพวกนี้นะครับก็ใช้ให้ครบทุกอย่างทำอย่างเงี้ยไปสักประมาณ5นาที10นาทีสมาธิมันจะเริ่มมาเองนั่นแหละนะครับหลังจากนั้นให้เราเริ่มอ่านหนังสืออ่านไป20นาทีคุณพัก5นาทีกลับมาอ่านต่อ20นาทีพัก5นาทีทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับมันจะทำให้คุณอ่านได้ยาวมากขึ้นนะครับหรือลองเปิดพวก study with me อะไรพวกนี้อ่านไปด้วยสิ มันจะเหมือนมีเพื่อนอ่านนะครับอย่างสมัยก่อนผมไปอ่านที่แมคโดนัลด์สาขาแรกประเทศไทยที่เขาทุบไปแล้วนะฮะผมไปอ่านตรงนั้นเพราะว่าเหมือนมีเพื่อนอ่านด้วยอะเพื่อนที่เราไม่รู้จักอะนะไม่รู้จักมันหรอกว่ามันใครนะแต่เห็นมันมาอ่านมันมาติวกัน
แล้วแบบก็มีแรงฮึดสู้ที่เราจะอ่านต่อได้เนาะนี่ก็เหมือนการ study with me ก็อาจจะทำให้คุณอ่านแล้วก็อ่านต่อได้ก็ลองดูนะฮะไม่แน่ผมอาจจะทำก็ได้นะ study with me แต่ไม่รู้จะ study อะไรกับผมนะฮะ essential oil เช่น frankincense boswellia ช่วยเพิ่ม NK cell คล้ายอินุอากิไหมครับอันนี้ไม่ครับเพราะว่าเราไม่มีข้อมูลดังนั้นเราไม่รู้นะครับอันที่มีข้อมูลคือฮิโนกิกับไฟทอนไซด์ชัดๆนะฮะ frankincense พวกนี้ข้อมูลถ้ามันจะมีมันก็น้อยหรือไม่อย่างน้อยผมก็หาไม่เจอแล้วครับน้ำด่างกินดีไหมครับไม่ต่างจากน้ำธรรมดานะครับไม่ช่วยอะไรเลยด้วยซ้ำไปอาจจะช่วยเรื่องกรดไหลย้อนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองผมเคยทำคลิปเรื่องน้ำด่างไปแล้วลองไปดูนะครับ ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ก็9โมง12นาทีท้องผูกบ่อยมากทำยังไงดี กินน้ำอย่างน้อยวันละ3ลิตรไปเลยนะครับ กินน้ำ3ลิตรกินผักให้มันเยอะๆถ้ากินแล้วยังถ่ายไม่ออกไปกินยาถ่ายซะแล้วกินให้มันถ่ายเวลาเดิม เช่นนั่งส้วมตอน7โมงเช้าก็นั่งมัน7โมงเช้าทุกวันถ่ายไม่ออกช่างมันแต่นั่ง7โมงเช้าทุกวันถ้าเป็นผมจะกินยาถ่ายดักเข้าไปก่อนหน้าที่จะถึง7โมงเช้าให้มันถ่ายตอนเช้านะครับทำเรื่อยๆจนกระทั่งเราถ่ายเป็นปกติเวลาเดิมทุกวันแล้วเราค่อยหยุดยาถ่ายที่หลังนะครับ อายุ84ควรฟอกไตหรือเปล่าแม่ชอบทำส่วนอยู่ไม่นิ่งกลัวติดเชื้อตอนผ่าตัดลองถามคุณแม่ครับเรื่องนี้เนี่ยพาคุณแม่ไปคุยกับคุณหมอให้เขาเล่าให้ฟังว่าข้อดีข้อเสียของการทำเนี่ยมันคืออะไรนะครับถ้าคุณแม่เขาโอเคกับการผ่าตัดทำสายในการล้างไตก็ทำล้างไตครับถ้าคุณแม่เขาไม่โอเคก็ถือว่าคุณแม่เขาได้ตัดสินใจแล้วนะครับ เรามีหน้าที่ได้แค่ให้ข้อมูลคุณแม่ให้ครบทุกอย่างเท่าที่มันจำเป็นต่อการตัดสินใจแล้วควรส่วนคนตัดสินใจนั้นต้องเป็นคุณแม่เองไม่ใช่เราตัดสินใจให้แม่นะครับไตรกลีเซอไรด์สูงมากหมอให้ยาทริปปิกไม่รู้จักยาตัวนี้ครับโคลีนฟีโนไฟเบตไอ้ฟีโนไฟเบตนี่รู้จักแต่ไอ้3ตัวไอ้ทริปปิกนี่คืออะไรไม่รู้มันเหมือนกันนะครับกินนานมีผลข้างเคียงไหมก็มีได้ครับแต่ว่าการไม่กินมีผลข้างเคียงมากกว่าครับ 55ทำงานใช้แรงงานและไม่ให้ใช้แรงงานเห็นขาโก่งเกิดจากอะไรป้องกันยังไงมันเข่าเสื่อมนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นอย่างนั้นได้ป้องกันยังไงก็ต้องไปตรวจให้มันก่อนที่มันจะเป็นเพราะถ้ามันเป็นไปแล้วมันแก้อะไรไม่ได้ยกเว้นไปผ่าตัดมันเสียนะครับหรือบางคนก็เป็นตั้งแต่กำเนิดใช้แรงเยอะนะครับหรือทำท่าทางที่มันผิดบ่อยๆก็จะเป็นแบบนั้นได้นะครับฉะนั้นต้องไปตรวจตั้งแต่ก่อนมันเป็นเลยนะครับถ้ามีกระดูกมันเริ่มเสื่อมก็ต้องรักษากระดูกเสื่อมซึ่งผมเคยพูดไปแล้วว่าทำยังไงให้ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับ แมกนีเซียมกินโดสไม่เกินกี่มิลลิกรัมที่ปลอดภัยแน่ๆก็กินตามที่ข้างขวดมันบอกอะครับน่าจะปลอดภัยแน่ๆนะครับหรืออย่างมากก็มากกว่านั้นสัก2-3เม็ดก็ยังโอเคปลอดภัยถ้าคุณไม่ได้เป็นโรคไตอยู่นะถ้าคุณเป็นโรคไตคุณต้องไปถามหมอโรคไตแล้วครับว่าของคุณกินได้แค่ไหนนะครับทานเวย์เป็นประจำไม่ได้มีผลเสียอะไรต่อร่างกายครับเทียนหอมมีผลเสียกับปอดหรือเปล่ามักจะไม่มีถ้าเกิดว่าห้องของคุณมีอากาศถ่ายเทดีก็ไม่มีปัญหานะครับ Alopecia areata มีโอกาสหายหรือว่าใช้เวลานานไหมครับหลังจากฉีดสเตียรอยด์ถ้าฉีดสเตียรอยด์หายครับแต่นานแค่ไหนตอบไม่ได้ครับนี่น่าจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะครับถึงจะดีขึ้นถ้าสงสัยก็สอบถามหมอคนที่เขารักษาคุณนั่นแหละนะครับ19กำลังลดน้ำหนักจาก100กิโล body fat 30%ลดน้ำหนักเพิ่มกล้ามจน12คุมอาหารในกำลังกายอยากทราบวิธีการป้องกันไม่ให้เกิด loose skin มันไม่ได้ครับ loose skin มันจะเกิดขึ้นของมันเองนะยกเว้นว่าคุณจะสามารถสร้างกล้ามที่ขึ้นมาดันไอ้ผิวหนังที่มัน loose เนี่ยให้มันตึงขึ้นมาได้อีกทีหนึ่งนะก็เป็นแค่วิธีเดียวไม่ฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องผ่าตัวผิวหนังทิ้งไปถ้ามันเยอะมากๆนะครับยาแนบภายในยาแนบภายในอวัยวะผู้หญิงคือฮอร์โมนใช่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับบางอย่างก็เป็นฮอร์โมนบางอย่างก็เป็นยาฆ่าเชื้อก็ได้เหมือนกันนะต้องไปถามคนที่เขาจ่ายยาให้คุณดูนะครับ ผมใช้ Looking ออกกำลังไหมครับไม่ได้ใช้นะครับใช้ Hinuki ใส่หมาทำให้มันหมาหอมก็ใส่ไปแล้วนะครับเชฟกระทะเหล็กเมนูปลาแซลมอนไข่ปูดีเลยครับกินเลยนะครับมีวิธีทำให้ผมงอกช้าลงไหมครับอืมต้องสภาพจิตใจให้มันปกติเลยครับปลอดโปร่งนอนหลับพักผ่อนเพียงพอไม่เครียดทานอาหารให้สมดุลนะครับได้แค่นี้เลยนะแต่ถ้ามันงอกแล้วไม่สามารถทำให้มันกลับเป็นเหมือนเดิมได้นะครับชอบการมีสวนหน้าบ้านไหมครับเฉยๆอะครับขี้เกียจทำนะครับ หงุดหงิดกับเสียงเด็กกรี๊ดๆในร้านอาหารในซูเปอร์มาร์เก็ตไหมครับอืเห็นใจพ่อแม่เด็กไหมก็
ถ้าพ่อแม่เด็กเขาพยายามเนี่ยก็เห็นใจแต่ถ้าพ่อแม่เด็กเขาไม่พยายามแล้วเขาแบบเฉยๆดูเป็นเรื่องตลกอันเนี้ยผมจะด่าพ่อแม่เด็กเลยเพราะมันน่ารำคาญนะครับตัดไฟเขตกทมนั่นสิไม่รู้เหมือนกันว่าตัดทำไมเนาะมะเร็งปอดทานไวน์แดงได้หรือเปล่าก็ไม่ได้แนะนำให้ทานนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะทานก็ทานได้นะครับภาวะมุมตาปิดเสี่ยงแค่ไหนที่จะเป็นต้อหินเสี่ยงมากครับนั่นก็คือเป็นภาวะที่เป็นต้อหินอยู่แล้วด้วยนะครับ เด็ก9 ขวบถ่ายแล้วเจ็บเนื่องจากถ่ายแข็งสามารถทาน Cyanide Hyaluronic Fiber ได้ไหมครับทานได้ครับแต่ต้องให้เด็กเขาทานน้ำเข้าไปเยอะๆเลย2ลิตร3ลิตรเลยนะครับเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะยิ่งถ่ายไม่ออกนะครับ Xylem Heart จริงๆไม่ควรจะทานตอนคุณท้องผูกขนาดเนี้ยถ้าคุณจะทานยาถ่ายตัวอื่นดีกว่านะครับอืม ลูกสะบ้าอักเสบรักษายังไงดีไม่รู้ว่ามันอักเสบเพราะอะไรอักเสบเพราะว่าการใช้งานอักเสบเพราะการติดเชื้อหรืออักเสบเพราะว่าการบาดเจ็บนะครับซึ่งมันรักษาไม่เหมือนกันเลยนะถ้าเป็นการบาดเจ็บนี่คุณต้องพักไปก่อนอย่าไปยุ่งอะไรมันนะแต่ถ้าเกิดว่ามันอักเสบเพราะว่าการที่คุณไปทำอะไรผิดท่าหลังจากพักแล้วเนี่ยคุณต้องไปออกกำลังกายที่ทำให้ลูกสะบ้ามันอยู่ในแนวปกติคือจะต้องมีการออกกำลังกาย quadriceps แต่คุณต้องจับลูกสะบ้าไว้ไม่ให้มันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะยิ่งเป็นใหญ่เลยนะครับถ้าไม่แน่ใจว่าทำยังไงไปหานักกายภาพให้เขาทำให้ดูนะครับ เชื่อแนวเวชศาสตร์ชะลอวัยไหมเวชศาสตร์ชะลอวัยถ้ามันเป็นเวชศาสตร์ชะลอวัยแท้จริงเนี่ยเชื่อได้แต่หลายครั้งมันมักจะมีอะไรปนเปื้อนมาทำให้มันเป็นเวชศาสตร์ชะลอวัยแบบสีเทาสีดำไอ้พวกเนี้ยก็เชื่อไม่ได้เช่นบอกว่าไปทำ chelation อันเนี้ยเชื่อไม่ได้ตรวจภูมิแพ้แฝงลำไส้รั่วอันเนี้ยเชื่อไม่ได้นะครับขี้โกงโกหกชัดๆนะครับข้อมูลก็ไม่มีหรือทำ Live Blood Analysis นี่ก็เชื่อไม่ได้ไปตรวจเครื่องสักเครื่องแล้วบอกว่าเครื่องนี้ทั้งตรวจทั้งรักษาอันนี้ก็เชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ หรือการ detox ตับฉีดอะไรเข้าไปในร่างกายแล้ว detox ตับการทำการส่วนล้างลำไส้เพื่อ detox อันนี้ก็เชื่อไม่ได้เหมือนกันนะฮะมันมีหลายอย่างที่เชื่อไม่ได้แต่บางอย่างก็เชื่อได้นะครับเช่นการนอนหลับให้เพียงพอการทำสมาธิอันเนี้ยเชื่อได้นะกินน้ำให้เพียงพอกินผักเพียงพอนะครับกิน plant based เยอะๆหน่อยอันเนี้ยเชื่อได้นะมันก็จะเชื่อได้บ้างไม่เชื่อไม่ได้บ้างนะครับ กระดูกไขปลาร้าหักควรทานเสริมแคลเซียมหรือไม่ครับไม่ได้จำเป็นครับแต่ถ้าทานให้เพียงพอก็เป็นสิ่งที่พอแล้วนะครับถ้าจะสูงกว่าปกติไม่ควรกินอะไรครับไม่มีอะไรที่ไม่ควรครับเข้าฟิตเนสเพิ่มซิกแพคคนที่มีเงินมักจะเป็นสมาชิกรายปีเพื่อเล่นในฟิตเนสเฟิร์สแต่คนไม่มีเงินคงไม่มีโอกาสเล่นฟิตเนสหุ่นดีได้หรือไม่ได้ครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องมีเงินคุณก็ออกกำลังกายได้อยู่ดีถ้าคุณไม่มีข้ออ้างเพราะว่าการออกกำลังกายพวกนี้ต่อให้คุณไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยคุณออกกำลังกายที่บ้านมันก็สามารถทำให้คุณมีซิกแพคได้เหมือนกันนะครับ Cauda equina syndrome สามารถทำ Lumbar puncture ได้ปกติไหมครับทำได้ปกติครับแต่ถามว่าทำไมเป็น Cauda equina syndrome คุณมีอะไรไปกดทับตรงนั้นเหรอนะฮะรับชมจากเนเธอร์แลนด์สวัสดีนะครับถ้าเล่นกล้ามแล้วต้องกินยาสิว Isotretinoin จะมีผลต่อการสร้างกล้ามไหมไม่มีครับถ้าหญิงเที่ยวดิสนีย์เวิลด์แพ้อาหารเสียชีวิตสามีฟ้องค่าเสียหาย1.7ล้านบาทดิสนีย์ไม่จ่ายอ้างสามียินยอมตอนสมัครคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ถ้าแพ้อาหารแล้วในบริเวณนั้นเนี่ยบอกเขาว่าแพ้แล้วเขายังเอามาให้เนี่ยอันนี้ถือว่าเขาผิดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่สังเกตเองว่าตรงนั้นมันมีอาหารแพ้ที่คุณแพ้แล้วคุณไปกินเองเนี่ยคุณผิดนะครับเพราะว่าไม่ผิดนะดังนั้นต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งผมไม่สามารถตัดสินได้ว่าเรื่องนี้ถูกหรือผิดนะครับขึ้นอยู่กับบริบทนะฮะ หมาหายออกจากบ้าน4วันแล้วอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงดีนะครับเป็นห่วงได้นะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่านอกเหนือจากประกาศเราก็ลองไปปรึกษาทางเพจมันจะมีเพจที่หมาหายใช่ไหมครับลองประกาศตามนั้นดูนะครับปกติติดตามยูทูบหรือตามข่าวช่องไหนหลากหลายครับทั้ง X ทั้งเฟซบุ๊กแล้วก็ยูทูบนะครับหลายๆอย่าง TikTok ก็ดูนะครับข่าวช่องปกติก็ดู2เดือนกว่าผมร่วงเกือบครึ่งหัวมีโอกาสเป็นโรคอะไรได้บ้างครับ ไม่สามารถตอบได้เลยครับ คือจริงๆอะคำถามเหล่านี้มันเป็นคำถามที่เราควรจะถามหมอที่เขาตรวจเรานะครับเยอะเลย เช่น คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของความเครียดคุณก็ผมร่วงได้ คุณเป็นปัญหาเรื่องของพันธุกรรมกรรมพันธุ์ก็ผมร่วงได้เช่นกัน คุณมีโรค SLE ก็ผมร่วงได้นะครับคุณมีผิวหนังอักเสบมีรังแคที่หัวผมก็ร่วงได้เช่นกันนะครับคุณมีโรคภูมิต่อต้านตัวเองบางอย่างผมก็ร่วงได้เหมือนกันนะฮะ
หรือคุณเพิ่งจะเจ็บป่วยอะไรหนักๆมาก็ผมร่วงเหมือนกันนะครับมันก็ได้หลายอย่างคนที่ขาดธาตุเหล็กเยอะๆผมก็ร่วงเหมือนกันนี่นะครับดังนั้นเราก็ไม่สามารถตอบได้ว่าคุณเป็นอะไรนะครับถ้าจะต้องไปตรวจอะไรก็ไปหาหมอที่เขาดูแลเรื่องผมเป็นหลักเขาก็จะบอกคุณได้เองว่าอันนี้เราสงสัยอะไรเป็นพิเศษนะครับทำไฟโบรสแกนวัดออกมาได้ CAP score 279 279นี่สูงหรือต่ำคุณต้องบอกผมก่อนเพราะว่าผมไม่ค่อยใช้ค่านี้เท่าไหร่นะครับถ้าถ้าเกิดยังไงคุณก็ถามหมอคุณได้เนี่ยผมพูดวันนี้ผมพูดหลายครั้งแล้วว่าคุณควรจะต้องถามหมอตัวเองตรวจอะไรมาได้สงสัยถามหมอที่เขาตรวจนะครับเขาจะได้เป็นคนบอกคุณได้นะฮะอืมผมจะลองค้นให้คุณดูแล้วกันว่า CAP score ปกติคือเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดต่อไปคุณถามเนี่ยไปถามที่หมอเขานะฮะอืม Capcore 279อยู่ใน S2 S2 ก็คือมีไขมันพอกตับค่อนข้างสูงนะครับถือว่าอันตรายไหมถ้าไม่รักษาก็ถือว่าอันตรายได้เพราะมันจะมากกว่านั้นอีกนะครับดังนั้นคุณต้องไปปรึกษาคุณหมอคุณเองแล้วครับนะคุณปัญจพรว่าคุณควรจะต้องรักษาอย่างไรนะครับแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะซึ่งถ้าเกิดอยากได้รายละเอียดเบื้องต้นผมเคยทำคลิปเรื่องไขมันพอกตับไปแล้วให้ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับสาเหตุสะเก็ดเงินเกิดจากอะไร ส่วนใหญ่พวกนี้เป็นที่ความผิดปกติทางพันธุกรรมครับเรื่องเสียใจที่สุดของผมคืออะไรไม่มีนะฮะคิดว่าอะไรยากที่สุดในการตัดสินใจในการมีลูกความรับผิดชอบนะครับวันที่1ตุลาเป็นต้นไปไทยแอร์เอเชียจะย้ายให้การบริการทั้งหมดไปที่ท่าอากาศยานดอนเมืองทุกเที่ยวบินอันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันเนาะโรซี่มาเที่ยวนะครับถ้าน้ำหนัก45ทานโปรตีน90กรัมต่อวันเยอะไปหรือเปล่าเยอะไปครับ มีเมนฟ้องคนดังอย่างอีลอนมัสก์ JK Rowling โดนัลด์ทรัมป์คิดว่ามีสิทธิชนะไหมครับไม่น่าจะชนะนะยิ่งฟ้องโดนัลด์ทรัมป์ด้วยเนี่ยคุณคิดว่าจะชนะได้ง่ายๆเหรอตัวเขาเองโดนคดีตั้งกี่คดีไม่เห็นโดนตัดสินอะไรเลยไม่มีสักครั้งเลยนะที่เขาจะชนะที่เขาจะแพ้ในการตัดสินถึงแม้ว่าเราเห็นว่าอะไรเนี่ยมันขี้โกงชัดๆยังไม่เห็นมีปัญหาเลยนะมะเร็งต่อมลูกเหลืองระยะที่4ในคนอายุ38รักษาหายได้ไหมครับมักจะไม่หายครับหัวใจเต้นเร็วเต้นผิดจังหวะหายขาดได้ไหมครับได้แค่บางโรคครับ มีประจำเดือนปวดท้องมากหมอบอกเป็นมดลูกเจริญผิดที่รักษาด้วยการกินฮอร์โมนประมาณ20ปีแล้วมีผลข้างเคียงหรืออันตรายไหมครับมีครับสงสัยอะไรก็ลองถามคุณหมอที่รักษาไปเลยนะครับเรื่องปกติเพื่อปรับสภาพลำไส้เห็นอย่างไรเฉยๆครับแต่คุณอยากจะทำก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรนะฮะรายละเอียดไปฟังคลิปเรื่องของอ่าโปรไบโอติกที่ผมเคยทำไปแล้วแล้วกันเนาะในนั้นพูดไว้แล้วนะครับ คนทำงานแล้วดมละอองเบนซินอันตรายแค่ไหนดมบ่อยๆอันตรายโคตรๆเลยนะมากๆเลยแล้วมันมีความเกี่ยวข้องอาจจะเกี่ยวข้องกับมะเร็งเม็ดเลือดขาวด้วยนะครับหรือบางคนมีปัญหาเรื่องของไขกระดูกที่มันทำงานผิดปกติได้นะครับ A1C ควรตรวจเมื่อไหร่ทุก6เดือนหรือทุก1ปีดีถ้าคุณเป็นเบาหวานควรจะตรวจทุก3เดือนนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นเบาหวานปีละครั้งก็พอนะครับเป็นโรคริ่มเลือดอุดตันรักษาเลยนะครับ Drawing Painting ช่วงนี้หรือเปล่าไม่ได้ draw เลยครับชอบสีแบบไหนเดี๋ยวนี้ผมวาดแต่ปากกาด้ามเดียวนะครับเออไม่ได้เอารูปที่วาดมาให้ดูนานใช่ไหมเดี๋ยวเอามาให้ดูนี่เรามีสมุดที่เราวาดรูปแปะไว้
ให้ดูสักนิดหนึ่งนี่นะวาดรูปตัวเองนี่ก็ด้านนี้ก็วาดอย่างนี้เหมือนกันเนี่ยถ้าใครไม่เคยเห็นผมวาดรูปผมก็จะวาดพวกนี้เก็บไว้นะวาดไว้หลายๆรูปอันนี้ก็รูปนี้นี่เป็นกระดาษโพสต์อิทนะครับนี่เป็นรูปที่เริ่มวาดใหม่ๆก็จะไม่ค่อยมีรายละเอียดพอวาดเก่งๆก็จะเริ่มเป็นแบบนี้นะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็รูปเก่าละรูปร.9นะตอนนั้นที่วาดไว้นี่มีแบบรายละเอียดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเราก็เริ่มวาดให้มันเจ๋งๆนะครับอันนี้ก็อาจจะมีโรซี่อยู่ตัวหนึ่งนะครับแต่เรื่อง Lady and the Tramp ใช่ไหมนี่ก็หมานี่เราก็วาดไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็นงานอดิเรกที่ทำแล้วตอนนี้กะว่าเดี๋ยวคงจะต้องคิดว่าเราอยากจะวาดรูปอะไรเพิ่มเติมนะอันนี้ก็ตอนผมเรียนจบที่ดุ๊กนะครับเราเขียนไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่าเขียนว่าดุ๊กลังทรานสแพลนนะตอนผมเรียนจบผมก็วาดดุ๊กแชปเปิลไว้นะนี่ดุ๊กลังทรานสแพลนส่วนอันที่วาดแล้วรู้สึกว่ามีเรียกอะไรเรียกว่ามีอารมณ์ความรู้สึกร่วมมากที่สุดน่าจะเป็นรูปนี้นี่รูปนี้นะครับให้ดูทั้ง2ทางนี่ TikTok รูปนี้นะครับรูปนี้ที่วาดเนี่ยแล้วอารมณ์ความรู้สึกก็คือเพื่อนคนหนึ่งที่ดุ๊กเนี่ยเขาเป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่ทำงานกับผมที่มหาวิทยาลัยดุ๊กนะครับแล้วเขาเนี่ยขอให้ผมวาดรูปนี้ให้ซึ่งในรูปจริงๆมีแต่เขายืนอยู่คนเดียวนะครับเขาบอกว่าที่ชายหาดแห่งเนี้ยเป็นชายหาดที่สามีเขาได้เจอสามีที่นี่แล้วสามีเขาก็เสียที่นี่นะครับเขาไม่ได้บอกผมว่าทำไมถึงเสียแต่เสียที่หาดตรงนี้แหละเขาก็เลยขอให้ผมวาดรูปหาดเนี่ยให้เป็นความทรงจำกับเขาได้ไหมนะครับรูปที่เขาส่งมาให้ผมวาดเนี่ยมีแต่ตัวเขาคนเดียวนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยไหนๆจะวาดแล้วลองวาดสามีเขาอีกคนหนึ่งนี่ใช่ไหมครับเราก็วาดสามีเขาให้อีกคนหนึ่งตรงนี้1คนแปะไว้ด้วยนะครับนะก็เลยเป็นความทรงจำดีๆที่ส่งไปให้เขานะแต่รูปนี้ตอนแรกที่ได้มาหนักใจมากเลยเพราะว่าเราไม่เคยใช้ปากกาสีดำวาดทะเลมาก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเราลองมาดูใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นน้ำทะเลนะครับประมาณเนี้ยอันเนี้ยก็จะเห็นน้ำทะเลที่ผมวาดคือแบบไม่เคยวาดน้ำทะเลมาก่อนมันก็ต้องใช้เวลาแบบนั่งคิดอยู่ตั้งนานว่าเราจะวาดน้ำทะเลยังไงดีวะเนี่ยต้องใช้ความคิดอยู่สักช่วงหนึ่งถึงจะพอแบบคิดออกว่าเราจะวาดอะไรยังไงได้บ้างแล้วก็อันนี้คือร.9อันนี้คือตอนนอตรดมไฟไหม้นะเราวาดอันนี้คือชิราชิอาหารญี่ปุ่นเป็นปลาดิบนะครับนี่ก็นกส่วนอันนี้ก็มีรูปโรซี่อยู่รูปหนึ่งนี่รูปโรซี่ตอนเด็กนะวาดนานแล้วนะประมาณนั้นนี่ก็เป็นฮัสกี้ตัวหนึ่งส่วนอันนี้ก็เป็นการ์ตูนที่เราวาดแบบพวกต้นไม้อะไรเงี้ยต้นไม้แล้วก็น่าจะหมดแล้วมั้งหมดแล้วที่เหลือก็เป็นของพวกเนี้ยวัวเนี่ยก็วาดรูปเล่นๆอย่างนี้แหละตอนนี้ยังมีความคิดอีกอันหนึ่งที่อาจจะทำก็คือไหนๆว่างแล้วใช่ไหมวาดขายแม่งเลยใช่ไหมครับคือแต่ยังไม่ได้คิดรูปแบบว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีนะเพราะว่ามันเสียเวลาในการวาดแล้วเวลาวาดออกมาเสร็จรูปหนึ่งเนี่ยมันเนื่องจากใช้ความพยายามเยอะผมก็ไม่อยากจะให้ใครแต่ถ้าจะให้หรือจะขายจริงๆเนี่ยคงจะต้องแบบต้องคิดให้มันแพงโคตรๆไปเลยอะแพงจนกระทั่งคนไม่อยากจะมาซื้อเลยอะนะครับเพราะเราจะได้เก็บไว้เอง ผมไม่ได้สนใจว่าจะขายได้ไม่ได้นะผมสนใจว่าจะเก็บไว้เองถ้าคนจะมาขายมันต้องแบบมีแรงจูงใจให้ผมเอามันไปขายได้มากจริงๆนะครับเคยคิดว่ามีคนเสนอวันก่อนบอกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ลองทำเป็นเพจ Instagram ขึ้นมาหนึ่งแล้วก็รับวาดรูปสัตว์เลี้ยงอ่ารับวาดรูปสัตว์เลี้ยงแล้วบอกว่าแล้วถ้าเกิดมันมีคนขอเข้ามาเยอะแยะให้เราวาดอะไม่ตายไปเลยเหรอเราก็แบบไม่อยากวาดขนาดนั้นดังนั้นเลยก็เลยต้องตั้งแบบราคาให้โหดสลัด นะครับค่าส่งก็ไม่รวมคุณต้องหาค่าส่งมาเองอะไรเงี้ยยิ่งถ้าส่งไปต่างประเทศคุณต้องจ่ายเองต้องเอาแบบนั้นเลยนะครับเพื่อให้มันสุดยอดไปเลยนะผมยังไม่รู้ว่าตั้งราคาเท่าไหร่นะแต่รู้ว่าต้องแพงแน่นอนคือไอ้ใบหนึ่งของผมเนี่ยใช้เวลาวาดประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับ
แล้วถ้า1ชั่วโมงแล้วผมจะต้องแบบในช่วงที่ผมอยากจะวาดด้วยนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็วาดได้นะครับไอ้พวกนี้ถ้าจะทำให้ขายผมก็ต้องเริ่มต้นอย่างน้อยอะประมูลถ้าเกิดสมมุติว่าวาดแล้วขายคนในไลฟ์หรืออะไรพวกเนี้ยคงจะให้ประมูลกันอะตั้งแต่แรกอะผมจะเริ่มที่$100แพงโคตร 3,000 กว่าบาทต่อ1รูปเล็กๆนี่แหละแล้วผมอาจจะไปหากรอบอะไรมาให้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรเพราะข้าพเจ้าก็อยากจะเก็บไว้เองนะผมไม่ได้สนใจตรงที่ว่ามันจะมีคนขายหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวมันต้องมีคนมา drama มันขายแพงจังวะอะไรเงี้ยของพวกนี้อะไรยังไงเราก็ไม่สนใจอะไม่ซื้อก็ไม่ว่าอะไรข้าพเจ้าเก็บไว้เองได้แต่ว่าถ้ามีคนซื้อก็ต้องแพงถึงจะขายนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราวาดสัตว์เลี้ยงทำเป็นเพจแบบวาดสัตว์เลี้ยงให้คนแล้วคนอยากจะให้วาดให้ก็ดีก็ได้นะแต่แพงนะเว้ยนะแพงของจริงนะครับ อาจจะโน่นตั้งไว้ 6,000 บาทไปเลย 3,000 ถึง 6,000 บาทไม่มีการต่ำกว่านั้นแน่นอนแต่มันก็อาจจะมีข้อยกเว้นบางอย่างเช่นผมเคยคิดนะถ้าเกิดว่าคุณมีเหตุผลที่ดีเพียงพอนะครับมาเล่าให้ผมฟังว่าทำไมคุณถึงอยากจะให้ผมวาดรูปสัตว์เลี้ยงรูปนั้นให้คุณเพื่อเป็นความทรงจำบางครั้งผมทำให้ฟรีเพราะมันก็มีคนที่อเมริกานี่เหมือนกันที่เขามีบางคนมีสัตว์เลี้ยงอะแล้วผมรู้จักนะครับแล้วเสียไปผมก็เข้าใจแหละว่าเขาเสียสัตว์เลี้ยงไปหรือบางคนสัตว์เลี้ยงเขากำลังจะต้องให้ยาให้เขาไปสบายอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเราควรต้องทำอะไรให้ซะผมก็วาดให้เขาฟรีๆเลยฟรีไปทั้งอันนะแล้วทำกรอบให้ด้วยแล้วก็ให้ไปทั้งกรอบนะครับแบบนั้นก็มีแต่ว่ามันน่าจะต้องมีเหตุผลเพียงพอไม่ใช่ว่าโอ๊ยอยากจะให้วาดจังเลยอยากจะเก็บไว้ความทรงจำถ้าเรื่องมันไม่แบบ touching พอนะผมก็แบบอย่างงั้นคุณต้องจ่ายตังค์โว้ยข้าพเจ้าไม่ฟรีโว้ยนะแต่ยังไม่ได้ทำนะครับยังไม่ได้ทำนะดังนั้นยังไม่ต้องขออะไรมาเพราะผมยังไม่ทำนะในตอนนี้มะเร็งตับอ่อนไม่เกี่ยวข้องกับ stroke นะครับไม่มี hypertension จะเป็น stroke จากอะไรได้อีกเป็น stroke จากอะไรได้อีกขึ้นกับ stroke เส้นเลือดแดงหรือเส้นเลือดดำนะครับเป็น stroke จากเบาหวานก็ได้เส้นเลือดอักเสบก็ได้นะครับอ่าภูมิคุ้มกันบกพร่องแล้วมันมีเส้นเลือดมีปัญหาก็ได้เหมือนกันนะครับเส้นเลือดผิดปกติก็สามารถเป็น stroke ได้หรือความดันที่มันต่ำมากๆก็เป็น stroke ได้เหมือนกันนะครับแบบนี้เป็นต้น ทำ water fasting 13ชั่วโมงตอนเย็น4โมงเย็นอาการเริ่มมึนหัวเบาไปหาหนักอาเจียนอ่อนแรงเลยหยุดทำก็นั่นสินะครับอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกินน้ำมากจนเกินไปก็ได้นะการกินเกลือแร่กินแมกนีเซียมก็สำคัญถ้าเกิดไม่เพียงพอก็มีปัญหานั้นได้เนาะพระวัดป่าทำ IF หนักมากว่าทานมื้อเดียวแสดงว่าทานอาหารของพระก็ไม่ดีต่อสุขภาพไม่ดีต่อสุขภาพครับถ้าคุณทานอาหารไม่ครบคุณต้องไปรอดูสภาพของพระวัดป่าที่เขาทำก่อน มันจะมีพระบางรูปเนี่ยผอมมากเลยผอมเห็นแต่กระดูกเลยแต่ท่านก็อยู่มาได้นานๆอันเนี้ยผมมองว่าถ้าในแง่ของหมอดูต่อสุขภาพนะไม่ดีกล้ามเนื้อสลายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแบบนั้นไม่ค่อยดีแล้วนะครับอืมทำ IF นานๆระบบเผาผลาญทำงานน้อยลงหรือเปล่าอ่าอาจจะแต่ก็ไม่ชัดเจนเท่าไรนะครับ นอนหลับไปแล้วตื่นมาตี3ปวดหัวหนักมากตกใจคิดว่าตัวเองเป็นอะไรไปซีทีตรวจเลือดตอนนั้นไม่เจออะไรกลัวมันกลับมาอีกควรไปตรวจอะไรเพิ่มควรไปพบหมอโรคระบบประสาทแล้วถามเขาว่ามันเป็นจากอะไรนะครับอืมแล้วบางทีถ้าหาสาเหตุอะไรไม่เจอเนี่ยทำสแกนทุกอย่างแล้วอาจจะต้องเจาะหลังเอามาวัดดูว่าความดันในโพรงกะโหลกศีรษะของเรามันสูงหรือเปล่านะครับถ้ามันสูงต้องไปหาเหตุผลแล้วว่าทำไมมันถึงสูงนะครับ มีมุมมองในทุกๆวันยังไง มีวินัยในทุกเรื่อง ไม่ได้มีวินัยหรอกครับผมขี้เกียจจะตายนะวันๆนี่ก็นั่งทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆนะมีมุมมองก็คือวันนี้จะต้องทำอะไรให้มันมีความสุขมีความรู้วันละ1เรื่องเป็นอย่างน้อยถ้าจะมากกว่า1เรื่องก็ได้ไม่เป็นอะไรนะครับอืมแล้วก็ต้องออกกำลังกายอย่างน้อยวันละครั้งหนึ่งนะเนี่ยในห้องเรายังมีตัวนี้อยู่เลยนะนี่ดิฟบาร์ของเรานะครับ นี่ใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็เตียงที่ผมเอามานอนเล่นเนาะเตียงนอนเล่นข้างหลังนี่ก็เป็น CPAP ชนิดเล็กๆเรามี CPAP มีอะไรมาเล่นอยู่นะครับเนี่ยแล้วก็มีนี่เป็นห้องที่ผมเอามาใช้เป็นออฟฟิศนะมีของ X2 กล่องนี้ยังไม่ได้แกะเลยมันเป็นหนังสืออะไรบางอย่างที่เราทิ้งไว้นะ
นี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณไปลองเล่นดูผมก็มีด้วยให้เล่นนะเนี่ยถ้าเราหัดดีๆนะคุณจะทำแบบนี้ได้ลองดูเกาะไว้ใช่ไหมมีไว้ออกกำลังกายทำตอนไหนก็ได้นี่เจ๋งไหมบอกแล้วถ้าเราออกกำลังกายเรื่อยๆเราสามารถทำ front lever ได้นะครับสารอาหารที่มีความจำเป็นต้องกินหากวิ่งระยะยาวเป็นเวลา 20-40 ชั่วโมงคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลเกลือแร่อะไรบ้างมากน้อยแค่ไหนอืมผมว่าน่าจะต้องถามสมาคมนักวิ่งเนาะอะไรบ้างคาร์โบไฮเดรตนี่ต้องกินแน่นอนถ้าไม่กินเนี่ยแรงคุณไม่มีนะครับน้ำตาลเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้เป็นเจลน้ำตาลเจลเกลือแร่ที่กินเข้าไปตอนนั้นแต่คุณกินมากเกินไปคุณท้องเสียแน่นอนนะฮะก็เป็นพวกที่นักวิ่งมาราธอนเขาใช้กันเป็นเจลนะนั่นก็ช่วยด้วยเหมือนกันซึ่งมันมีเกลือแร่แล้วก็น้ำตาลในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับอ่าแต่คนที่วิ่งอย่างนั้นเป็นประจำเนี่ยร่างกายมันจะปรับไปใช้ไขมันในการวิ่งมากกว่าอยู่แล้วนะครับร่างกายมันจะปรับไปใช้ในการวิ่งคุณก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องกินอะไรขนาดนั้นแต่ว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยยังถือว่ามีความสำคัญอยู่แล้วมันปัญหาของคาร์โบไฮเดรตคือมันจะหมดไปในช่วงประมาณ30นาทีแรกเท่านั้นนะครับดังนั้นในการที่คุณวิ่งเนี่ยควรจะต้องเติมไอ้พวกเจลพวกเนี้ยเป็นระยะนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันควรจะต้องกินบ่อยแค่ไหนแต่ถ้าถามผมนะถ้าคุณวิ่ง40ชั่วโมงเลยเนี่ยน่าจะแบบทุกๆ2ชั่วโมงคุณควรจะต้องกินเข้าไปเสริมนะชั่วโมงหนึ่งก็ควรแล้วโดยเฉพาะถ้าวิ่งที่ประเทศไทยมันร้อนเหงื่อแตกมหาศาลถ้าไม่กินเข้าไปมันก็แย่ได้นะครับแนะนำไปห้องสมุดด้วยถ้า study with me ขี้เกียจไปครับนั่งทำอยู่ตรงนี้นี่แหละ เคยคันที่ขาลงปอดเคยตันที่ขาและที่ปอดให้ฉีดยาที่หน้าท้องทุกวันนะ3เดือนครั้งล่าสุดไม่ค่อยดีขึ้นเลยรู้สึกเหนื่อยง่ายหายใจไม่อิ่มกลับไปตรวจใหม่ครับขอหมอเขาตรวจ VQ scan นะเพราะว่าพวกนี้อาจจะเกิดการมีริ่มเลือดอุดตันที่ปอดนะแล้วทำให้ความดันในปอดสูงพวกนี้อาจจะต้องผ่าตัดหรือไม่ฉะนั้นก็ต้องใช้ยาพิเศษบางตัวนะครับขนสัตว์เลี้ยงเข้าปอดไม่ได้ครับมันจะติดอยู่แค่ที่หลอดลมเท่านั้นแหละฮะ คิดจะลงแข่งไตรกีฬาไหมไม่ครับขี้เกียจเหนื่อยอายุ59อายุ65น้ำหนัก65ออกกำลังกายทุกวันทานแมกนีเซียมขนาด250มิลลิกรัมเพียงพอหรือเปล่าแมกนีเซียมอะไรครับแมกนีเซียมไกลเซเนตแมกนีเซียมทอเรตแมกนีเซียมมาเลตแมกนีเซียมออกไซด์แมกนีเซียมอะไรนะต้องบอกผมมาด้วยมันคืออะไรเพียงพอไหมก็น่าจะเพียงพอถ้าเกิดคุณทานอาหารอย่างอื่นที่มีแมกนีเซียมร่วมด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดวันไหนที่คุณใช้แมกนีเซียมเยอะๆเช่นคุณไปออกกำลังกายแบบวิ่งจนกระทั่งแบบหูเหงื่อโชกเนี่ยอาจจะไม่พอนะฮะ อันนี้ก็น้ำใบเตยอีกแล้วนะเคยเป็นอาการพูดไม่ชัดได้แอสไพรินมาลดไข้ได้ซิมวาสเตตินยาลดความดันไม่มีโรคอื่นกินตลอดชีวิตไหมมักจะต้องกินตลอดชีวิตครับเคยไม่มีช่วงไม่มีเป้าหมายไหมครับปกติผมก็ไม่เคยมีเป้าหมายอยู่แล้วนะดังนั้นไม่มีปัญหาที่ผมจะรับมืออะไรเลยผมจะผมจะต้องชีวิตผมเนี่ยผมจะต้องรับมือกับคนที่พูดกับผมว่าคุณต้องมีเป้าหมายนะคุณต้องรู้เลยนะว่าอายุ45คุณต้องทำอะไร50คุณต้องทำอะไรก็ผมไม่มีอะแต่ผมต้องรับกับความรู้สึกกดดันของคนพวกเนี้ยที่มันชอบมาบอกว่าเฮ้ยแก่ขนาดนี้แล้วไม่มีเป้าหมายไม่ได้คุณต้องมีครอบครัวคุณต้องมีเงินเก็บคุณต้องรู้นะ อย่างงู้นงี้แล้วไอ้เนี่ยคือผมต้องรับมือกับเขาแต่ผมไม่ต้องรับมือกับการที่ผมไม่มีเป้าหมายเพราะมันเป็นปกติอยู่แล้วผมแค่คิดในหัวว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดในทุกๆอย่างทำให้มีความสุขมากที่สุดเรื่องของการเงินหาให้ได้มากที่สุดและลดความอยากใช้เงินให้มันน้อยที่สุดเนี่ยคือนี่คือเป็นสิ่งที่ผมทำนะตัวร้อนฉี่เหลืองเข้มมีอาการปวดเมื่อยไม่รู้เป็นโรคอะไรถ้าไม่รู้เป็นโรคอะไรไปตรวจครับ
วิธีที่ทำให้เป็นคนตื่นมาแล้วสดชื่นแจ่มใสพยายามปรับปรุงเวลานอนยืดเส้นก่อนนอนผ่อนคลายเต็มที่เช็กการนอนด้วยกีฬานัดนาฬิกานะครับก็นอนหลับได้ดีตื่นมาตอนเช้ามึนไม่สดชื่นถ้าตื่นเช้ามามึนไม่สดชื่นแล้วคุณนอนเพียงพอให้คุณไปตรวจ Sleep Test ครับเพราะว่าอาจจะมีการหยุดหายใจในขณะหลับเนาะ Facet joint arthropathy มีท่ายืดและรักษาไหมครับอืมต้องถามนักกายภาพเลยครับเรื่องนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นตรงไหนของ Facet joint ที่กระดูกสันหลังเนาะ ทำงานยกของหนักที่ออสเตรเลียยกของหนักเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรอกครับมันขึ้นอยู่กับท่าทางในการยกนะถ้าเรายกโดยใช้หลังเนี่ยอันนี้ได้เสียแน่นอนนะครับมันต้องยกโดยไม่ใช้หลังหมายความว่าถ้าเรายกของอะไรให้เราใช้ขาย่อลงไปแล้วก็ถือมันขึ้นมาหลังเราต้องตรงตลอดเวลาที่เรายกอะไรหนักๆนะครับแล้วก็หาตัวซัปพอร์ตหลังมารัดเอวไว้ด้วยนะครับเหมือนพวกนักกล้ามที่เขายกของหนักๆยกเวตหนักๆก็ต้องมีที่รัดเอวซัปพอร์ตเอวนะฮะ เห็นบล็อกน้องอันที่หมอกำลังไลฟ์อยู่แบ็กกราวนด์หน้าจอดูพิเศษกว่าเพื่อนเลยอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแบ็กกราวนด์พี่ลูกไฟอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าตั้งเวิร์กเอาต์อะไรไว้ในแอป Watch ไม่รู้เหมือนกันอาจจะตั้งไม่ตั้งก็ได้นะกดไปเรื่อยๆนะครับต้อหินดื่มน้ำสกัดเบอร์รี่วันละกี่ขวดถึงจะปลอดภัยผมว่านะคุณไม่ต้องดื่มอะจะปลอดภัยที่สุดนะถ้าคุณอยากจะดื่มก็ดื่มอย่าไปเกินขวดหนึ่งเพราะว่าไอ้พวกน้ำสกัดเหล่าเนี้ยมันไม่ได้สกัดมาทุกอย่างมันมักจะมีน้ำตาลมีอะไรอยู่ในนั้นซึ่งแบบไม่เป็นสิ่งที่คุณอยากจะได้เลยนะครับถ้าเป็นผมจะไม่เกิน1ขวดนะครับบางเทอ1ขวดเล็กก็จะเกินนะครับคิดจะเอา Rossie ไปเรียนไหมไม่คิดแล้วครับแต่ก่อนเคยพามันไปเรียนแป๊บหนึ่งแล้วก็เลิกเรียนไปนะครับ แพทย์แจ้งแล้วให้เสิร์ฟให้ทานแล้วแพทย์หญิงได้พก EpiPen ไปด้วยฉีดให้ตัวเองก่อนเกิดอาการแพ้ตอนเกิดอาการแพ้สุดท้ายก็เสียชีวิตอืมดังนั้นก็ต้องไปดูที่ context เนาะเสิร์ฟให้ทานก็แปลว่าเสิร์ฟรู้อยู่แล้วเหรออะไรเงี้ยใช่ไหมชาแขนมาถึงปลายมือ2ข้างเกิดจากอะไรได้บ้างเกิดจากการกดทับของตรงขั้วเส้นประสาทที่ออกมาจากคออะครับ ผมร่วงจากการมีรังแคก็เคยเกิดจากการมีการอักเสบนะรังแคเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่ผิวหนังตรงบริเวณนั้นมีการอักเสบแล้วไอ้ผมของเราเนี่ยมันมีรากผลอยู่ข้างล่างมันก็เหมือนกับต้นไม้ถ้าเกิดต้นไม้มันไม่มีรากที่แข็งแรงแล้วมันดันไปอยู่ในดินที่มันไม่ค่อยแข็งแรงมันก็หลุดออกมาได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับงั้นถ้าเกิดว่าผมของเราเนี่ยมันเจอพื้นที่มันเป็นหนังศีรษะที่มีการอักเสบแล้วมีรังแคเยอะๆมันอ่อนแอมันก็หลุดออกมาได้ทั้งอันดังนั้นคุณอาจจะต้องไปรักษามันก่อนนะครับ ผมกินข้าวยังกินเมื่อวานครับอเมริกามี PM 2.5เหมือนไทยไหมไม่มีครับแอตแลนตามีเกาเหลาเลือดหมูกินไหมครับน่าจะมีในร้านไทยบางร้านนะครับอายุ70มีอาการเดินมีเสียงดังที่เข่ามีอาการปวดๆหายๆต่อไปอนาคตจะมีอาการปัญหาต่อเข่าอย่างไรก็อาจจะเจ็บมากขึ้นกว่าเดิมได้ครับผมเคยทำคลิปเรื่องการรักษาเรื่องข้อเข่าที่มันเสื่อมไปแล้วนะลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับต้องออกกำลังกายแบบเวตเทรนนิงนะครับเป็นไงคุณเจเจจะสังเกตไหมว่าเวลาที่ผม ตั้งชื่อคลิปที่มันไม่น่าสนใจเนี่ยคนดู700คนนะแต่อย่างเมื่อวานเนี่ยคนดูแบบพันคนมันขึ้นอยู่กับชื่อที่เราตั้งไว้จริงๆนะครับแต่เราก็จะตั้งชื่อแบบนั้นทุกวันไม่ได้นะเราก็ต้องเลือกชื่อที่มันน่าจะเอามาเล่นมากกว่านะครับอืมสนามบินดอนเมืองที่จอดรถน่าจะมีปัญหาเนาะ30 บาทประชาชนจะเลือกโรงพยาบาลที่อยากจะเข้าไม่ควรจำกัดอันนี้คุณต้องไปคุยกับรัฐบาลแล้วครับผมไม่สามารถตอบได้นะ มี Smartwatch แนะนำไหมครับไม่มีครับผมใช้ Apple Watch นะครับจะไม่ใช้ยี่ห้ออื่นเพราะว่าทุกอย่างของผมเป็น Apple หมดก็เลยอยากจะลิงก์กันง่ายดีนะครับ Elon คะแนนนิยมลดลงเอ่อ Elon คะแนนนิยมลดลงแต่เงินก็ไม่ได้ลดลงนะครับคนเป็นไข้หวัดธรรมดาคนกินยาไม่กินยามีผลต่อภูมิคุ้มกันไหมครับไม่มีครับเหมือนกันนั่นแหละยาสระผมใช้แล้วถูกกันทำให้ผมเยอะขึ้นเป็นไปได้ไหมไม่ค่อยนะครับ ยกเว้นว่าผมมันน้อยตั้งแต่แรกเพราะปัญหาแต่พอเราแก้ปัญหามันก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับออกไปข้างนอกทุกวันได้ไหมไม่ครับติดตามมาโดยตลอดก็ขอบคุณมากนะครับ
ปากแห้งคอแห้งตอนกลางคืนแล้วกระหายน้ำมากเป็นเพราะอะไรถ้าเป็นตอนกลางคืนอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเป็นเพราะลมมันเป่าโดนหน้าเรามีภูมิแพ้หรือบางคนก็มีกรนนะครับกรนเยอะก็จะเป็นแบบนั้นก็ต้องแก้ไขนะครับเพศชายตรวจมีความเสี่ยงกระดูกพรุนควรวิธีไหนดีที่สุดไปหาเหตุผลก่อนเลยว่าทำไมมันพรุนผู้ชายไม่ควรจะพรุนได้ง่ายๆนะครับแต่มันต้องมีสาเหตุซึ่งสาเหตุก็ต้องถามคุณหมอที่เขารักษานั่นแหละนะครับ ที่เหลือคุณอาจจะต้องใช้วิตามินหรือใช้ยาบางตัวในการเพิ่มก็ได้นะครับถ้าคนไหนมีโรคประจำตัวกินสเตียรอยด์นานๆมันก็พรุนเป็นธรรมดาอยู่แล้วต้องใช้ยารักษานะครับกิน Molnupiravir แล้วมีผื่นขึ้นตามตัวไม่ปกติครับหยุดกินเดี๋ยวนี้นะฮะลดน้ำหนักช่วยให้การนอนกรนดีขึ้นไหมในคนที่น้ำหนักเยอะๆอาจจะช่วยได้ครับอยากให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นทำยังไงให้กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นด้วยมีคลิปแล้วครับลองไปฟังคลิปนั้นดูนะฮะ ออกกำลังกายดูคล่องคุณก็ต้องลองทำบ่อยๆเดี๋ยวคุณก็คล่องเหมือนผมไปเองนั่นแหละนะครับถุงน้ำในไตเกิดจากอะไรถ้ามีแค่ถุงไม่กี่ถุงไม่มีสาเหตุครับมันเกิดขึ้นของมันเองและทำอะไรกับมันไม่ได้นะฮะไม่ต้องยุ่งกับมันด้วยเราจะต้องไปยุ่งกับมันก็ต่อเมื่อมันมีการติดเชื้อมีเลือดออกมีอะไรสักอย่างผิดปกติอยู่ในถุงน้ำนั้นซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นหมอเขาจะบอกเองแหละว่าต้องทำอะไรแต่ถ้าหมอเขาไม่พูดอะไรไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับ แต่ถ้าเป็นถุงน้ำในไตที่มันมีหลายๆถุงเช่นโรคที่เราเรียกว่า ADPKD นะครับ Adult Polycystic Kidney Disease นะครับพวกนี้เนี่ยอ่ามันมียาเหมือนกันแต่ยามันแพงมากเลยนะ ADPKD เนี่ยมันมีทั้งหมด2 type 2ประเภทนะแล้วมันจะไม่ใช่มีแค่ cyst ที่อยู่ที่ไตมันอาจจะมี cyst ที่อื่นเช่น cyst ที่ตับอ่อน cyst ที่ตับลิ้นหัวใจมันรั่วหรือมีหลอดเลือดโป่งพองในสมองเป็น brain aneurysm หรือมีลำไส้ใหญ่เป็นกระเปาะที่เราเรียกว่า diverticulosis นะครับพวกนี้เนี่ยถ้าเป็น ADPKD เนี่ยมียานะยาแพงๆจะเรียกว่าเป็นกลุ่มพวกโทแวปแทนยาโทแวปแทนซาตาแวปแทนโคนิแวปแทนพวกเนี้ยนะครับยากลุ่มแวปแทนซึ่งเป็นยาที่ไปกระตุ้นช่องอันหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่า aquaporin นะครับนะก็จะเป็นยารักษากลุ่มพวกนี้ตอนแพงโคตรเลยผมจำไม่ได้ว่าแพงเท่าไหร่แล้วก็จะมีปัญหาในคนที่มีเลือดออกในทางเดินอาหารเนี่ยเราต้องห้ามใช้ในตอนเวลานั้นนะอืมทานข้าวและน้ำน้อยมากตรวจร่างกายรายละเอียดปกติหมอถามว่าญาติอยากให้ใส่สารอาหารไหมควรไหมประเมินซึมเศร้าเพิ่งเริ่มให้ยา4 วันที่แล้วถ้าอย่างนั้นนะยังไม่ต้องครับถ้ามันเป็นซึมเศร้าจริงๆรักษาที่ซึมเศร้าให้หายเสียก่อนนะครับ โรค CPIS ย่อมาจากอะไรครับใช่ Chronic Regional Pain Syndrome หรือเปล่าถ้าใช่ยังไม่ได้เล่านะครับโรคนี้ไม่ได้รักษาง่ายเลยนะครับรักษายากมากนะมักจะเป็นโรคที่แบบเรื้อรังบางคนก็เป็นตลอดชีวิตไม่มีทางหายเลยด้วยซ้ำไปอาจจะต้องถึงขั้นไปผ่าตัดทำ sympathectomy คือตัดเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงตรงบริเวณทำให้มันหายนะครับผมร่วงผมบางขาดวิตามินอะไรไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะมันอาจจะไม่ได้เป็นจากการขาดวิตามินก็ได้นะแต่ถ้ามันเป็นจากการขาดวิตามินจริงๆก็ภาวะทุพโภชนาการก็ขาดได้ขาดธาตุเหล็กก็ขาดได้ขาดคอปเปอร์ขาดซิงค์ขาดเซเลเนียมขาดไบโอตินก็ทำให้คุณมีปัญหาผมร่วงได้แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ขาดสักตัวเลยต่อให้คุณกินมันเข้าไปก็ไม่ได้ทำให้มันเพิ่มขึ้นมานะครับประมูลแพงไหมเรื่องลูกแพงแง่ๆผมเริ่มต้นที่$100แน่นอนไม่มีการต่ำกว่านี้ไม่รวมค่าจัดส่งด้วย นี่นะครับถ้าผมจะประมูลมันนะผมจะไม่เสียเวลามาหรอกมาแบบนั่งวาดรูปแล้วก็ต้องเอามาให้คนอื่นเพราะผมก็มีความเสียดายที่จะให้คนอื่นเหมือนกันดังนั้นแปลว่าถ้าผมจะต้องให้คนอื่นมันต้องมีเงินมากเพียงพอที่ผมจะให้ได้ไม่งั้นเราไม่ให้หรอกนะครับอืมอย่างผมตอนวัยเรียนคุณต้องมี Time Machine นั่งย้อนไปดูผมแล้วล่ะครับนะขอดูรูปผมผมวาดรูปตัวเองไม่แต่มันนานแล้วอะนะไหนว่า แต่ให้ดูรูปอีกรูปหนึ่งรูปนี้เป็นรูปที่ผมชอบมากแล้วเป็นรูปแรกๆที่ผมวาดด้วยรูปนี้อันนี้รูปเนี้ยวาดตั้งแต่ปี2016นะรูปเนี้ยรูปนี้เป็นรูปแรกๆที่วาดนะแต่เป็นรูปที่ผมชอบไม่รู้ทำไมเหมือนกันเอ่อรูปผมอยู่ไหนวะนี่วาดรูปตัวเอง
นะฮะนี่วาดรูปตัวเองแต่รูปนั้นก็นานแล้วเหมือนกันนะครับตั้งแต่ปี2016นานแล้วหลายปีนะครับอืมนั่นแหละดังนั้นคุณก็จะเห็นว่าผมเนี่ยวาดรูปพวกนี้ไม่ค่อยอยากจะให้คนอื่นเพราะว่ามันใช้เวลาต้องบางรูปไม่เคยวาดมาก่อนก็ต้องคิดเทคนิคว่าจะวาดยังไงให้มันได้แบบนั้นน่ะไม่มีคนสอนไม่มีต้นแบบไม่มีอะไรทั้งสิ้นคือผมมองว่าถ้าเกิดคนเราจะมีความคิดที่เก่งสามารถคิดพลิกแพลงต่างๆได้มันต้องพลิกแพลงได้ทุกเรื่องอืม ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเก่งเลขแล้วคิดได้แต่เลขอย่างเดียวตรรกะแต่เลขแล้วตรรกะมันต้องมาใช้กับทุกอย่างได้สำหรับผมเนี่ยสมัยที่ผมเรียนเลขเนี่ยผมโอเคก็เก่งพอสมควรไม่ได้ถึงกับเก่งมากแต่ก็เก่งพอสมควรแต่ผมใช้ตรรกะในการทำเลขอะมาเป็นตรรกะในการวาดรูปว่าวาดยังไงให้สวยได้อืมเราก็ใช้ตรรกะเดียวกันว่าจะอ่านยังไงให้จำหนังสือเยอะๆได้ก็ตรรกะแบบเดียวกันเราต้องใช้ความพลิกแพลงพวกเนี้ยทำได้หมดทุกอย่างแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ ผมใช้ความมีตรรกะพวกนี้ในการออกกำลังกายได้เหมือนกันว่าทำยังไงให้ดีนะครับโรคฝีดาษลิงน่ากังวลไหมน่ากังวลครับผมร่วงหนักตั้งแต่โควิดตอนนี้ยังไม่หายเลยอันนี้ไปหาหมอโรคผมเลยนะครับโดยตรงลองไปเจอหมอที่ศิริราชดูนะครับไตเสื่อมแองค่าอันตรายไหมครับอันตรายครับต้องไปรักษานะครับรักษาก็ต้องถามคุณหมอด้วยว่าต้องทำยังไงนะครับ ฟังที่มาของรูปจริงๆแต่ละรูปเนี่ยก็มีที่มาทั้งนั้นนะผมแค่ไม่ได้เล่าให้พวกคุณฟังเท่านั้นเองนะแต่รูปนั้นมันมีที่มาที่ชัดที่สุดก็เลยเล่าให้ทุกคนฟังนะครับแต่ผมไม่สามารถวาดออกมาจากจินตนาการได้นะผมต้องดูแบบนะครับมันไม่ดูแบบวาดไม่ได้ยังไม่เก่งขนาดนั้นนะครับ Husky นั่นน่ะชอบผู้หญิงเสื้อแดงกับกระต่ายดีนะครับ SGOT SGPT สูงไม่มีไขมันพอกตับไม่มีไวรัส B ไวรัส C ล่ะไม่ทราบต้องฉีดวัคซีนอะไรไหมวัคซีนเนี่ยก็ต้องฉีดแน่นอนอยู่แล้วไวรัส B นะครับกับไวรัส A เนี่ยต้องฉีดแน่ๆอยู่แล้วนะแล้วก็วัคซีนทั่วๆไปที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตับอันนี้ก็ต้องฉีดเหมือนกันนะครับแต่ต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมมันถึงสูงตั้งแต่แรกนะครับทำเป็นสติกเกอร์ไม่ทำแน่นอนนะครับ เคยดูคลิปผมวาดรูปเสือต้อนรับปีเสือใช่ผมเคยทำคลิปลงไว้ทีหนึ่งซึ่งมันเสียเวลามากแล้วก็ขี้เกียจทำมากเลยเพราะว่ามันต้องแบบวาดรวดเดียวจบอะซึ่งผมปกติก็ไม่ได้วาดรวดเดียวจบนะวาดเสร็จปุ๊บแล้วไปหาอะไรกินเล่นแล้วค่อยมาทำใหม่นะครับขายของเพื่อให้คนไม่ซื้อถูกต้องเนี่ยถ้าผมจะขายมันต้องแพงพอสมควรแล้วจะมาบ่นไม่ได้นะว่าผมขายแพงก็เพราะผมไม่ได้อยากจะขายตั้งแต่แรกแต่พวกคุณอยากจะซื้อเองนะถ้าอยากจะซื้อเองข้าพเจ้าตั้งราคาเท่าไรก็ได้ไม่สนไม่แคร์นะครับ แคปหน้าจอไปพรินต์ก็สามารถทำได้ครับแต่คุณก็จะไม่ได้แบบออริจินัลเพราะออริจินัลผมจะเป็นกระดาษตรงๆแล้วผมก็จะหากรอบให้พวกคุณด้วยนะครับวาดแบบดิจิทัลลง iPad ไม่ได้ครับไม่ชอบวาดแบบนั้นครับเพราะว่ามันต้องใช้ลายมือไม่งั้นถ้าภาพดิจิทัลคุณไปเอานี่เลยภาพวาดคุณเฉลิมชัยเป็นดิจิทัลพรินต์แล้วไปแปะนะมันก็ดูแบบดูไม่ค่อยมีคุณค่าไม่ค่อยเจ๋งเท่าไรผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไรนะครับ วาดภาพน้ำสะท้อนน้ำที่ Jamaica Plain เดี๋ยวอาจจะลองคิดดูอีกทีหนึ่งอันนั้นก็น่าจะวาดยากอยู่เหมือนกันนะครับผ่อนได้ไหมครับสำหรับ Member ไม่มีการผ่อนครับรวดเดียวจบนะผมไม่เพราะผมบอกแล้วว่าถ้าผมจะขายมันไม่ได้สำหรับทุกคนมันต้องคนที่อยากได้แล้วก็พร้อมจ่ายเท่านั้นถ้านอกเหนือจากนั้นก็ให้ทำไมเรื่องนี้มันไม่ได้ถือว่าผิดจริยธรรมอะไรเลยนะเพราะค่ารูปแต่ละรูปที่ใครๆเขาวาดกันมันมีค่าตรงไหนอะ มีค่าตรงที่คุณกำหนดของคุณเองได้เลยไม่มีมาตรฐานว่ารูปนี้มันควรจะต้องกี่บาทนะครับดังนั้นเรื่องนี้ไม่มีคำว่าจริยธรรมอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องในพิเศษสำหรับเมมเบอร์ผ่อนนาน12เดือนพี่ทิปปล่อยกู้ไหมครับถ้าแม่ผอมมากผ่าเจาะคอจะเสี่ยงมากหรือเปล่าถามคุณแม่ก่อนว่าเขาอยากจะเจาะก่อนหรือเปล่านะครับการเจาะคอมันไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรที่น่ากลัวนั้นหรอกแต่เจาะไปทำไมเนี่ยคือสิ่งที่คุณต้องถามตัวเองผมเคยทำคลิปเรื่องของการเจาะคอจะตัดสินใจยังไงดีเจาะดีไม่เจาะดีลองไปฟังรายละเอียดในนั้นดูนะครับ
เจ็บจุกชายโครงบ่อยๆข้างขวาตรวจค่าตับปกติเสี่ยงเป็นโรคอื่นนอกจากตับไหมเสี่ยงครับโรคถุงน้ำดีเป็นต้นนะครับชอบการ์ตูนเรื่องอะไรเป็นพิเศษยังไม่มีนะครับตอนนี้กินเซอร์ทาลินแล้วเจ็บปากน้ำลายน้อยควรเป็นยาต้านซึมเศร้าตัวไหนดีครับถามหมอเลยครับผมไม่สามารถที่จะแนะนำยาพวกนี้ให้กับคุณได้ดังนั้นการที่คุณจะขอคำแนะนำจากผมคุณต้องถามจากคุณหมอของคุณก่อนเลยนะครับถ้าผมแนะนำแล้วมันไปตรงข้ามกับที่หมอคุณแนะนำให้คุณฟังหมอที่เขาแนะนำคุณเป็นหลักนะครับไม่ใช่ฟังผมแนะนำนะ คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นเช่น Venlafaxine Mirtazapine นี้ก็ได้นะครับหรือเป็นตัวอื่นก็แล้วแต่ว่าคุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอก็เห็นว่ายังไงนะฮะวิชาตัวเบาลองเล่นดูแล้วกันน่าสนุกดีใช้ CPAP ของ ResMed กำลังจะเปลี่ยนแปลงเครื่องใหม่มีคำแนะนำในการเลือกหรือเปล่าอันเก่าบอกว่าลมชอบรั่วออกมาอืมไม่น่าเกี่ยวนะครับคือถ้าลมมันรั่วออกมามันรั่วตรงไหนรั่วที่เครื่องถ้ารั่วที่เครื่องมันเป็นเครื่องเสียต้องไปแก้ที่เครื่องถ้ารั่วที่หน้ากากมันเป็นที่หน้ากากแต่ถ้าเกิดว่าหน้ากากดีแล้วมันยังรั่วเป็นที่คุณแล้วล่ะครับเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนหน้ากากยังไงมันก็ไม่หายรั่วหรอกนะฮะต้องไปดูวิธีในการใส่ว่ามันถูกต้องหรือเปล่าดังนั้นมันไม่ส่วนใหญ่แล้วนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเครื่อง CPAP แต่มันเกี่ยวกับการใส่หน้ากากไม่ถูกต้องเสียมากกว่าซึ่งใส่ยังไงให้ถูกต้องผมเคยสอนไปแล้วนะครับในคลิปเรื่องของการใช้เครื่อง CPAP ลองย้อนไปดูแล้วกันนะครับ อยู่ใน playlist เรื่องนี้นะฮะคอ muscle แข็งแรงมากอยากแข็งแรงแบบนี้ก็ค่อยๆฝึกไปนะครับผมเนี่ยไม่ได้ฝึก calisthenics บ่อยขนาดนั้นอย่างตอนนี้ผมไม่ได้ทำ muscle up มาเป็นเดือนแล้วมั้งนะฮะไม่น่าจะทำได้มากเท่าเดิมแล้วนะครับแต่ว่าก็ฝึกอย่างอื่นเรื่อยๆนะครับจะแตกต่างจากนักกีฬา calisthenics ที่เล่นทุกวันจนกระทั่งเขาชินแข็งแรงนะผมทำแบบนั้นไม่ได้นะคลิปออกกำลังกายประกอบเพลงเดี๋ยวจะทำให้ดูทำในนี้แหละเอามาออกตรงนี้นะ แต่จริงๆก็สามารถไปทำที่ระเบียงที่นี่ได้นะเพราะระเบียงที่นี่มันกว้างมากกว้างเพียงพอแต่มันร้อนก็เลยไม่อยากจะออกไปนะครับเดี๋ยวใน TikTok เราจะให้ดูสักนิดหนึ่งว่าระเบียงเราเป็นยังไงก็เอานี่มันเป็นแบบนี้ให้ดูเล่นๆก่อนส่วนเดี๋ยวเราจะอุ้มคอมไปให้ดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงระเบียงเนี่ยระเบียงกว้างขนาดเนี้ยนะครับข้างนอกก็เป็นต้นไม้ คือระเบียงข้างนอกเนี่ยของที่นี่มันกว้างมากเพียงพอที่จะเป็นห้องนอนได้อีกห้องหนึ่งเลยอะมันใหญ่มากขนาดนั้นคุณจะไปออกกำลังกายข้างนอกถ่ายคลิปก็ได้นะแต่เสียงมันดังแล้วก็ร้อนอะผมก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปในตอนนี้นะครับกินชากาแฟแล้วแสบตาแบบนี้แพ้ไหมครับมักจะไม่แพ้ครับต้องมีเหตุผลอื่นชากาแฟไม่ควรจะทำให้แสบตานะครับต้องไปหาเหตุผลอย่างอื่นเนาะ ปวดข้อบ่าไหล่พวกเป็นมาเดือนๆแล้วทานพาราไม่หายควรทำอย่างไรดีคุณไปดูก่อนเลยว่ากล้ามเนื้อของคุณมันเกร็งมากจนเกินไปหรือเปล่าเพราะถ้ามันใช่เนี่ยคุณเป็น Office Syndrome นะครับแล้วก็วิธีในการแก้ Office Syndrome ไปฟังคลิปที่ผมสอนไปนะครับมีสอนไว้อยู่แล้วการแก้ Office Syndrome ทำยังไงนะครับยูทูบเบอร์ที่อยู่อังกฤษแมวเป็นปอดอักเสบเข้า ICU อังกฤษแพงสนัดแพงแหงอยู่แล้วล่ะครับนะคนจะไปอยู่ดวงจันทร์ดาวอังคารได้จริงหรือเปล่าครับจริงครับแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะฮะ เป็น PCOS หมอทานยาปรับฮอร์โมนแล้วยังปวดท้องน้อยด้านซ้ายอยู่ไม่มากแต่ก็ปวดตลอด PCOS ไม่ควรจะปวดท้องดังนั้นควรจะไปตรวจนะครับว่ามันเป็นอะไรนะฮะมันไม่ปกตินะครับชอบรูปไหนที่วาดสะสมไม่มีครับชอบทุกรูปนะครับวาดรูปสมัยเรียนจุฬาได้หรือเปล่าไม่ได้ครับวาดภาพเหมือนจากรูปภาพได้นะครับมีครับวาดภาพเหมือนเนี่ยยากมากผมต้องลอกแบบมาแล้วค่อยๆวาดผมจะไม่ใช่ตีสเกลแล้วก็ไม่สามารถแบบมองปุ๊บวาดได้ปั๊บนะครับจะไม่ใช่เก่งขนาดนั้นนะครับ วาดลงกระดาษทำเป็น NFT ไหมขี้เกียจครับแล้วก็ทำ NFT ไม่เป็นด้วยดังนั้นก็คงจะไม่ทำนะครับมีเล่าประวัติว่าผมทำไมถึงไปเป็นแพทย์ที่อเมริกาใช่ครับไล่ความดันหัวมือบีบจมูกแน่นๆอันนั้นก็เป็นวิธีในการเคลียร์หูนะครับแบบคนดำน้ำก็จะทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับคุณเจเจว่าผมร่วงรังแคร่วมอาการเซฟเดิมด้วยไหมก็รวมด้วยครับบางคนก็เป็นผมร่วงจากแบบนั้นเหมือนกัน
Losartan กินนานๆจะทำให้เป็นโรคอะไรเพิ่มไม่มีครับ Cimetidine กินนานๆจะเป็นโรคอะไรเพิ่มไม่มีเหมือนกันครับไม่กินน่ะถึงจะเป็นนะพวกที่กินเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไรปวดร้าวหูอย่างมากเป็นเวลาเครื่องบินลงอ๋อเมื่อกี้มีคนตอบไปแล้วเนาะซื้อราวแบบนี้บ้างแต่ก็เกรงว่าจะกลายเป็นราวตากผ้าอืมก็ต้องพยายามทำบ่อยๆนะครับคลิปออกกำลังกายของผมเนี่ยมีไว้ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณทำเท่านั้นนะคุณจะลองเปิดแล้วก็ทำตามมันบ่อยๆก็ได้นะครับมะเร็งลำไส้รักษาหายไหมครับหายบางคนแล้วก็ไม่หายหลายคนนะครับบางคนรอดบางคนก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับเป็นธรรมดา ปรับตัวยังไงให้ไม่นอนดึกค่อยๆเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันทุกอย่างให้มันเร็วขึ้นนะครับผมเคยสอนไปแล้วนี่เนาะลองไปฟังคลิปพวกนั้นดูนะครับแล้วก็ทำยังไงให้เรานอนหลับได้ทั้งคืนก็มีสอนไว้แล้วเหมือนกันนะครับทำยังไงให้เราตื่นเช้าได้ก็มีสอนไว้แล้วเหมือนกันดังนั้นเราลองไปฟังคลิปเหล่านั้นดูนะครับดิบบาร์แยกเป็น2อันไม่มีที่เชื่อมเหมือนของผมก็ของผมมันจะแกะออกมาก็ได้นะแต่ว่าจะเชื่อมก็ดีเหมือนกันนะครับฝึกโหนบาร์ครั้งได้40วิแล้วตอนแรกได้10วิโอ้โฮผมยังทำไม่ได้เลย ของผมค้างแค่20วิผมก็เมื่อยแล้วหล่นลงมาแล้ว10วิก็อย่างมากครับไม่ไหวแล้วคุณชนนี่เป็นผู้หญิงทำได้40วินี่แสดงว่าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาน่าจะเป็นเอเลียนซ่อนอยู่ข้างในนะครับทำไงกับผู้หญิงยังไงให้ไม่เขินไม่ต้องไปสนใจที่รูปร่างหน้าตาเขาสิครับสนใจที่ผลงานอย่างเดียวผมก็ไม่จำเป็นต้องเขินเขานี่ใช่ไหมครับกินยาระบายมะขามแขกเป็นเวลาหลายเดือนไม่ได้อันตรายนะครับกินได้นะครับอยากส่ง House Plant ไปให้ผมเลยกว้างมากแต่ไม่มีเวลาดู ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ข้างนอกแล้วผมจะเลี้ยงมันรอดหรือเปล่านะอาจจะหาต้นไม้ที่มันตายยากๆมาเลี้ยงหน่อยนะครับค่ายชีวศิลปะนี้ appreciation อาจารย์หมอได้ตั้งได้อืมไม่ได้อยากจะตั้งอะไรสักอย่างโอ๊ยช่องผมนะใครมา drama โดนบล็อกทิ้งหมดทุกคนนะครับเราไม่ชอบคนพวกนี้นะครับโอ้10โมงแล้วเดี๋ยวผมต้องไปแล้วแหละเดี๋ยวเราต้องเดินทางไปอีกที่หนึ่งนะโอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวเรามาใหม่วันหลังแล้วกันนะครับถ้าใครมีอะไรที่จะสอบถามก็ทิ้งไว้แล้วกันนะครับห้องนี้ทิศอะไรไอ้ทางระเบียงเนี่ยเป็นทิศตะวันตกนะครับฟีดาลิงกลับมาอีกไหมครับกลับมาแล้วครับผมทำคลิปไปแล้วนะโอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาคุยกันใหม่นะครับ รักษาตัวด้วยแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้สนุกนะครับฝันให้มันสนุกไปเลยตื่นมาก็สดชื่นส่วนคนที่จะสอบขอให้อ่านหนังสืออะไรไปก็อ่านแล้วก็ออกสอบทำข้อสอบได้นะครับเจอข้อไหนที่ไม่รู้ก็ขอให้มั่วถูกนะครับข้อไหนที่เราจำได้ก็ขอให้จำได้ตลอดไปไปเจอปุ๊บก็ตรงกับข้อสอบพอดีเป๊ะเลยทำได้ทันเวลานะครับไม่ปวดฉี่ปวดอึเวลาที่เราสอบอยู่นะครับสอบออกมาแล้วก็ไปปล่อยพลังทิ้งเสียนะเราจะได้สบายๆนะครับ โอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับอืมเอาลูกโป่งไปลูกโป่งเอาแสงมันปล่อยได้เฉพาะแค่บางที่เท่านั้นนะครับทาง TikTok นี่ก็เห็นไปแล้วกันนะครับมันไม่สามารถมีได้นะครับนี่ไปแล้วบ๊ายบาย